สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับแล้วก็วันนี้ประเด็นที่ผมจะถกนะครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่ผมเปิดรายการแบบนี้นะครับนะไม่ใช่อะไรหรอกครับเป็นสิ่งที่ทนายของฝั่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะท่านได้บอกว่าเป็นข้อสังเกตนะครับว่าคลิปเสียงที่มีการเปิดที่เขาอ้างว่าเป็นบทสนทนาระหว่างท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะแล้วยังมีทนายอู๊ดนะฮะแล้วยังมีคนหนึ่งชื่อเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับที่เปิดยาวเป็นชั่วโมงเลยนะฮะเขาตั้งข้อสังเกตว่าการสนทนาของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำไมไม่มีนะบุคลิกเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านบิ๊กโจ๊กโดยเฉพาะคำว่านะครับนะแล้วก็อาจจะนิดนึงนะครับนั่นคือข้อสังเกตก็เลยมาสู่คำถามว่าไอ้คลิปที่มีการเปิดโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่18ที่ผ่านมานี้เป็นคลิปที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่าท่านไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็น AI แต่ท่านตั้งข้อสังเกตว่ามันน่าสงสัยนี่เป็นแค่หนึ่งประเด็นเท่านั้นนะครับที่ทนายของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยวันนี้แถลงข่าวเปิดโต๊ะแถลงข่าวด่วนเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับโดยสาระสำคัญที่ทนายท่านนี้บอกว่าตำรวจไม่มีอำนาจในการที่จะเข้ามาดำเนินคดีนี้เพราะว่ามันน่าจะเป็นอำนาจนะของทางด้านของศาลฎีกานะครับที่จะต้องมีองค์กรอิสระมีคนผู้อิสระมาไต่สวนแล้วก็เป็นการดำเนินการที่ไม่ใช่ของตำรวจแต่ทำไมตำรวจถึงมาทำคดีนี้และการเอาคดีนี้เอาคลิปเสียงมาเปิดเอาหลักฐานมาเปิดเป็นการละเมิดเป็นการประจานหรือเปล่าเอาละหลากหลายมิติที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับคดีสินบนทอง246 บาทนี่คือน้ำหนักทองที่มีการอ้างว่ามอบเอาไปมอบให้กับกรรมการปปชท่านหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือทางคดีนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อความชัดเจนคุณผู้ชมวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองเจรตำรวจแห่งชาติและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณครับสวัสดีครับท่านครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักอาชญาวิทยาและอนุกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติด้านพัฒนาองค์กรนะครับท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลหรืออาจารย์โต้งครับสวัสดีครับอาจารย์โต้งครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ฮะคือมันมีหลากหลายประเด็นนะวันนี้ทนายผมขออนุญาตเรียกทนายหมีนะครับเขาบอกเขาไม่ใช่ทนายอู๊ดเขาชื่อหมีทนายหมีนะครับเปิดโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจงทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านบิ๊กโจ๊กนะครับหนึ่งในนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจถึงเอาสำนวนหรือว่าเอาหลักฐานต่างๆมาแถลงเมื่อวันที่18เมษายนที่ผ่านมาแล้วมาเปิดคลิปเป็นชั่วโมงเลยไอ้นี่เอาหลักฐานที่มันควรจะอยู่ในสำนวนเอามาเปิดมันได้เหรอแล้ววิธีการออกมาแถลงข่าวได้รับอนุญาตจากท่านผบ.ตร.แล้วใช่หรือไม่และจุดเริ่มต้นท่านรองบอกเองนะครับว่าที่ต้องออกมาแถลงข่าวเพราะมีเพจอวตารเหรอครับเพจอวตารโจมตีในการทำงานของตำรวจเลยต้องออกมาชี้แจงเหรอครับท่านอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมฮะครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าเหตุที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาแถลงความคืบหน้าของคดีการให้สินบนทองคำ246 บาททองคำในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องจากว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนหลังจากที่เรามีการจัดให้มีการแถลงข่าวครั้งแรกไปแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็รับมอบหมายทำการสอบสวนเราก็ดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเราพบว่ามันมีความสนใจพี่น้องประชาชนนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับจำนวนมากซึ่งก็มีทั้งข้อความที่ถูกต้องและข้อความที่คลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องนะครับทั้งว่าประชาชนเห็นว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงนะครับในภาพรวมนะครับเพื่อประโยชน์ของกระบวนการยุติธรรมเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับในข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและเพื่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับจึงได้ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีสินบนทองคำในครั้งนี้ครับแต่ทนายหมีเขาก็บอกนะครับว่าไม่ทราบว่าท่านได้รับมอบหมายนะฮะจากท่านผบ.ตร.หรือเปล่าในการที่จะมาเปิดโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวันที่18แล้วมีท่านบิ๊กเต่าด้วยนะฮะนั่งอยู่กับท่านเนี่ยฮะก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับพวกเราเป็นทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราได้รับมอบหมายจากท่านผบ.ตร.อยู่แล้วนะครับในการทำหน้าที่โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการแถลงถึงข้อมูลต่างๆนะครับของการปฏิบัติงานของตำรวจนะครับในภาพรวมอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนว่าสามารถที่จะทำได้ใช่ครับแต่
แต่มันไม่ได้เป็นการไปละเมิดกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับ ว่าด้วยเรื่องของขัดต่อระเบียบในการที่จะเอาสำนวนหรือว่าหลักฐานต่างๆ ที่มันอยู่ในคดีเอามาเปิดเผย ผมเรียนนะฮะในวันที่แถลงข่าวก็เรียนนะฮะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับเรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลในภาพรวมในคดีนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน แล้วเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและกระบวนการยุติธรรมนะครับและข้อมูลที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับอยู่ในสำนวนคดี และจะต้องนำขึ้นไปสู่การพิจารณาชั้นศาลนะครับซึ่งเป็นดุลพินิจในการประเมินน้ำหนักพยานหลักฐานนะครับอยู่ในการพิจารณาของศาลเท่านั้นครับการเอาคลิปเสียงออกมาแบบนี้ท่านด้วยความเคารพผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับนี่คือทำเพื่อประโยชน์ของสาธารณะเหรอครับใช่ครับเนื่องจากว่าในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยจะพบว่ามีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจำนวนมากนะครับไม่ถูกต้องกับข้อเท็จจริงนะครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องนำข้อมูลนะครับในคดีบางส่วนนะครับมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ เพื่อที่จะได้รับทราบภาพรวมของการดำเนินคดีนี้การทำคดีนี้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะยุติการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนนั้นได้นะครับไม่ได้เป็นการพิพากษาใครล่วงหน้าจอหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะนี่คือทนายเขาพูดนะฮะทนายบอกแบบนี้คุณมาพิพากษาเราหน้าจอเป็นการประจานไม่ครับไม่ครับก็เหมือนที่ท่านทนายออกมาแถลงข่าวทุกครั้งนะครับผมเรียนว่าเรามาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนเพื่อประโยชน์ของกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำพยานหลักฐานเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในสำนวนคดีซึ่งมีพยานหลักฐานอีกมากมายนะครับและทั้งหมดในการพิจารณาเนี่ยจะอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลนะครับขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลยุติธรรมครับแล้วทำไมต้องเป็นช่วงนี้ครับเพราะว่าจริงๆคดีนี้มันก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถูกต้องไหมครับมันก็ถูกดำเนินการมาตลอดแล้วทำไมต้องเป็นช่วงนี้ในจังหวะนี้เป็นเพราะเพียงเพจอวตารอย่างเดียวเหรอครับท่านเนื่องจากว่าคดีเนี่ยได้มีการแถลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อครั้งที่มีการรับคำร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราได้รับมอบหมายให้ทำการสอบสวนนะครับก็ดำเนินการจนเสร็จสิ้นนะครับเมื่อเสร็จสิ้นเนี่ยและพี่น้องประชาชนยังให้ความสนใจนะครับแต่ปรากฏอย่างที่ผมนำเรียนนะฮะว่ามีข้อมูลคลาดเคลื่อนจำนวนมาก เราก็จึงจำเป็นต้องมาแถลงความคืบหน้าว่าหลังจากที่เราแถลงไปครั้งที่1แล้วเนี่ยกระบวนการในการดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับผมขออนุญาตท่านนะครับไปที่อาจารย์โต้งนิดนึงนะครับทนายเขาตั้งคำถามนะฮะบอกว่าแบบนี้มันเป็นการชี้นำสังคมด้วยหรือเปล่าในมุมของนักอาชญาวิทยามองการแถลงของไม่ว่าจะเป็นเคสนี้หรือเคสอื่นๆนะครับที่ตำรวจออกมาแถลงเกี่ยวกับคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยมันมีผลทางด้านของความคิดของสังคมมากน้อยแค่ไหนยังไงครับคือผมว่าในหลายคดีนะครับไม่ใช่เฉพาะคดีของท่านรองโจ๊กเนี่ยจริงๆแล้วตำรวจเองก็มีการแถลงอยู่ในหลายคดีเพราะอะไรครับเพราะต้องการจะสื่อสารให้เห็นว่าจะเป็นความคืบหน้าของคดีหรือประเด็นข้อที่สังคมสงสัยว่าตกลงทำไมการดำเนินคดีรูปแบบนี้หรือทำไมคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้ต้องหาส่วนกรณีของรองโจ๊กก็ต้องยอมรับว่าเป็นคดีที่ก่อนหน้านี้สังคมให้ความสนใจท่านเองก็มี FC พอสมควรพูดง่ายรายการนี้ก็เคยทำประเด็นนี้ 2-3 รอบเหมือนกันนะฮะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาทางฝ่ายทนายของรองโจ๊กท่านมาพูดนำเสนอผ่านสื่อเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งรองโจ๊กท่านให้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่ตำรวจอาจจะมีการนำเสนอในข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันแต่ก็ตามสุดท้ายเนี่ยต้องเรียนว่าศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับมันไม่ใช่หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพูดแล้วจะมีผลต่อการพิพากษาของศาลนะครับเพราะว่าศาลต้องดูพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับแต่มันก็ทำให้สังคมอาจจะเข้าใจหรือว่าคิดไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้หรือเปล่าอาจารย์โน้มน้าวความคิดของสังคมได้คือปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมีอิทธิพลต่อความคิดของคนประเด็นแรกก่อนสองโดยเฉพาะผมว่าเราเข้าใจตรงกันด้วยว่าพวกที่มีการสร้างเพจขึ้นมาซึ่งบางทีไปตามดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีตัวตนจริงเป็นเพจอวตารอย่างเงี้ยแล้วมาสับสนเช่นมาคอมเมนต์ในทางลบที่มีเขาแถลงว่าฝ่ายใดก็ตามเนี่ยแล้วบางคนกดไลค์สัก100เงี้ยนี่เราก็มีตัวอย่างนะฮะที่วันนั้นที่ท่านแถลงถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีตัวอย่างของเพจอวตารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมีหลักฐานตรงนี้นะครับว่าเป็นเพจอวตารนะฮะในการแถลงวันนั้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบก็จะส่งผลในแง่ของคนที่บางทีเนี่ยเข้ามาอ่านแค่คอมเมนต์หรือมาดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคอมเมนต์ในแง่ลบเนี่ยใจก็จะโน้มเอียงไปแล้วเช่นไปตำหนิอีกฝ่ายนึงกำลังแถลงพยานหลักฐานว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะครับอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ไงโดยเฉพาะถ้าเกิดบางท่านเนี่ยไม่ค่อยได้ฟังข้อมูลเช่นจาก1 ถึง 100เนี่ยฟังแค่ประมาณ2 ส่วนอีก98 ส่วนนั้นไม่มีเวลาเพราะอะไรเช่นจะไปเลี้ยงลูกบ้างทำงานบ้างฟังแค่2 ส่วนแล้วเชื่อเลย
เพราะฉะนั้นการนำเสนอเนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะต้องนำเสนอข้อมูลให้รอบด้านเขาจะต้องมีศาลนะครับแล้วต้องมีถึง3 ศาลไงเพื่อให้มีความยุติธรรมเนี่ยเป็นที่ประจักษ์และชัดแจ้งว่าตกลงใครกระทำความผิดหรือไม่นะครับแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าคนเราส่วนใหญ่ตัดสินกันอยู่เฉพาะข้อมูลทางโลกออนไลน์มีอิทธิพลมากนะครับ ถูกนะครับพออิทธิพลทางโลกออนไลน์มันมีเยอะแต่จริงๆก็สุดท้ายมันก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานอย่างที่ท่าน ต้องใช่ครับ นอกเหนือจากคลิปเสียงที่มีการเปิดเป็นชั่วโมง ครับ มีหลักฐานอย่างอื่นที่หรือยังมีคลิปอย่างอื่นอีกไหมฮะที่ตอนนี้ไม่ได้มาเปิด ก็ต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานในคดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เราก็ยังมีอีกจำนวนมากครับพยานบุคคลพยานเอกสารนะครับสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงให้สังคมได้ทราบนะครับเพื่อไม่ให้สับสนกับข้อมูลข้อข่าวสารต่างๆ ที่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งคลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงนะครับ หลักฐานนี่คือคลิปยังมีคลิปเพิ่มเติมอีกใช่ไหม ก็ยังมีพยานหลักฐานอีกจำนวนมากนะครับที่อยู่ในสำนวน ซึ่งจะขึ้นสู่การพิจารณาในกระบวนการยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นการพิจารณาคดีของศาลหรือของท่านพนักงานอัยการ หรือคณะไต่สวนนะครับแล้วแต่กรณีไป อีกหนึ่งประเด็นฮะที่ทางทนายหมี ครับ นะออกมาชี้แจงวันนี้ออกมาแถลงวันนี้แล้วตั้งคำถามเลยนะครับว่าตำรวจจริงๆมีอำนาจในการทำคดีนี้หรือไม่ เพราะอะไรทนายหมีโต้แย้งทางด้านกฎหมายนะครับบอกคือจริงๆท่านพูดละเอียดมากเลยนะยกมาตรานู้นมาตรานี้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 40 50 60 ยาวมาเลยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าสรุปอย่างนี้นะฮะบอกว่าคดีสินบนทองคำมีการกล่าวหากรรมการปปชถูกต้องไหมฮะร่วมกับบุคคลอื่น ร่วมกับบุคคลอื่นนั่นหมายความว่าจะมีทั้งบิ๊กโจ๊กมีทั้งเอ็ดเวิร์ดนะครับมีทั้งรองหนึ่งด้วยนะจริงๆเป็นต้นเรื่องด้วยนะครับที่ออกมาเปิดเผยนะฮะเขาบอกว่าต้องใช้ระบบไต่สวนไม่ใช่ระบบกล่าวหาที่ตำรวจมีอำนาจทำนั่นหมายความว่าการดำเนินคดีกับปปชมีกฎหมายเฉพาะรองรับไว้ตามรัฐธรรมนูญพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการสอบสวนหรือสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องใครใดๆทั้งสิ้นในกรณีนี้ท่านจะตอบไงครับ ผมเรียนนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับ ครับ คุณทินนะครับ ครับผม ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ครับ ในการดำเนินคดีนี้นะครับเราแยกตามสถานะของบุคคล ในส่วนของท่านกรรมการปปชนะครับ ฮะ ในส่วนเนี้ยดำเนินการโดยคณะไต่สวนอิสระที่ทางท่านประธานศาลฎีกาหรือศาลฎีกาได้ตั้งขึ้น ซึ่งท่านได้ตั้งขึ้นแล้ว เก้าท่าน ครับ อ่าฮะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของท่านกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยต้องดำเนินคดีโดยคณะไต่สวนนะครับ โอเคแยกกัน ส่วน บุคคลท่านอื่นที่อยู่ในอำนาจของปปชพนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับมอบหมายก็ทำการสอบสวนต่อไป จนสิ้นสุดนะครับและมีความเห็นทางคดีไปแล้ว ก็คือสั่งฟ้อง4 ราย คือท่านพลเอกสุรเชษฐ์ ฮะ กับพวก และสั่งไม่ฟ้อง1 รายคือนายสามารถ ก็คือ รับ Edward แล้วก็สรุปสำนวนใช่ครับคือคุณเอ็ดเวิร์ดแล้วก็สรุปสำนวนส่งท่านพนักงานอัยการไปแล้ว เพราะฉะนั้นตำรวจยืนยันว่า ยืนยั สำ น หรับกรรมการ ว่า ปปชนี่คือเป็นไปตามคันลองของ คือยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตามกฎหมายทุกประการนะครับตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ส่วนข้อโต้แย้งของทางฝ่ายทนายผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยในอนาคตเนี่ยท่านก็สามารถหยิบไปต่อสู้ในชั้นการพิจารณาคดีของศาลได้ครับ ผมพยายามจะฟังทนายหมีอธิบายนะครับความหมายคือเป็นขบวนการทั้งหมดหมายถึงว่า ทุกคนเกี่ยวโยงกันหมดกับกรรมการปปชท่านนี้เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปศาลไปทางปปช ก็ มากกว่าที่จะมาเป็นตำรวจ ก็ผมเรียนไงฮะว่าดุลพินิจทางกฎหมายผมไม่ก้าวล่วงนะครับท่านคิดหรือใช้ดุลพินิจอย่างไรนะครับท่านก็ยกเป็นข้อต่อสู้ในชั้นการพิจารณาคดีของศาลได้ ครับ แต่ในเรื่องคดีนะฮะผมอธิบายอย่างง่ายๆผมขออธิบายครั้งหนึ่งแล้วกัน ฮะ ผมเทียบเคียงว่าคดีที่มีสถานะของบุคคลแตกต่างกันเนี่ยเรายกตัวอย่างเช่น คดีเด็กกับคดีผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่กับเด็กร่วมกันกระทำความผิด เช่น ร่วมกันไปปล้นทรัพย์นะครับในคดีความผิดเนี้ยเมื่อเราทำสำนวนเสร็จเนี่ยผู้ใหญ่เราต้องไปฟ้องศาลอาญา ครับ หรือที่เราเรียกว่าศาลผู้ใหญ่ ของเด็กซึ่งร่วมกันปล้นทรัพย์ เราเอาไปฟ้องศาลอาญาได้ไหมครับคุณทินไม่ได้ เพราะสถานะของเด็กคืออายุต่ำกว่า 18 เป็นเด็กและเยาวชนใช่ไหมครับไปฟ้องศาลเยาวชน โอเคผมพยายาม ในคดีเดียวกันนะฮะ อืม อันนี้คือสถานะของบุคคล ผมกำลังยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยให้คุณทินและพี่น้องประชาชนได้ ครับ เข้าใจง่าย ๆ เช่นเดียวครับในคดีนี้สถานะของบุคคลของท่านกรรมการองค์กรอิสระกฎหมายกำหนดไว้ว่าเมื่อมีตำแหน่งหน้าที่นี้สถานะท่านต้องไปที่คณะไต่สวนนะครับการดำเนินคดีกับท่านต้องไปที่คณะไต่สวน ซึ่งประธานศาลฎีกาตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือ เรียบร้อย ท่านกรรมการ แล้วบุคคล ปปช อื่นที่ไม่ใช่มีสถานะเป็นกรรมการองค์กรอิสระนะครับก็อยู่ในอำนาจของปปชนะครับ
เมื่อมอบหมายให้ตำรวจทำการสอบสวนตำรวจก็ทำการสอบสวนต่อไปนะครับแล้วก็สรุปสำนวนส่งอัยการตามกฎหมาย แสดงว่าทางปปชท่านส่งกลับมาเพื่อให้ตำรวจดำเนินการต่อใช่ไหมฮะ ก็ได้รับมอบหมายครับเราได้รับมอบหมายให้ดำเนินการต่อ แต่เท่าที่ผมฟังทนายหมีพูดความหมายคือเหมือนปปชส่งกลับมาเพื่อให้ตำรวจไปดำเนินการให้ถูกต้องตามคันลอง ก็ผมเรียนไงฮะว่า อันนี้คือเทคนิคในการตีความไม่เป็นไรครับทนายจำเลยมีสิทธิ์ที่จะนำความคิดเห็นของท่านเนี่ยนะครับความคิดของท่าน ผมก็เคารพในดุลพินิจของท่าน ในการต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายของท่าน ท่านก็สามารถนำข้อต่อสู้เนี้ยไปสู้ในชั้นการพิจารณาคดีของศาลได้ครับในที่สุดศาลยุติธรรมท่านจะเป็นคนตัดสินเอง ผมถามท่านแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับท่านกลัวท่านบิ๊กโจ๊กฟ้องท่านกลับไหมครับนั่นคือประเด็นที่1นะฮะท่านยังไม่ต้องตอบเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวอาจารย์โต้งนะครับยังมีประเด็นเรื่องของคลิปเสียงด้วยเพราะทนายฝั่งของท่านบิ๊กโจ๊กบอกว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยฟังดูแปลกๆนะเพราะว่าการพูดการจาหรือประโยคที่เราจะคุ้นชินกับเวลาท่านบิ๊กโจ๊กออกสื่อนะครับหรือการพูดในสาธารณะเนี่ยก็จะมีคำว่านะครับนะแล้วก็บางทีก็จะติดอ่างบ้างประมาณนี้แต่ในคลิปเสียงสมูทมากไม่มีคำเหล่านี้เลยข้อที่1ข้อที่2เชื่อไหมฮะว่าในการแถลงข่าววันนี้เนี่ยทนายหมีคือจัดทำให้พี่น้องนักข่าวเนี่ยให้พูดประโยคมาแล้วแปลงเสียงใช้ AI แปลงเสียงทันทีเลยออกมาเป็นบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับกลับมาฟังแล้วเดี๋ยวจะเรียนถามท่านรองไตรรงค์นะครับว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้รวมถึงอาจารย์ตรงด้วยสักครู่เดียวครับความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่คัดพิเศษจากสวนเนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยวเปลือกบางสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายน้ำกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอมหวานทานเพลินแค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้วหวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอพิเศษสุดปกติถุงละ49 บาทวันนี้3ถุงเพียง100 บาทต้นตำรับจังหวัดสตูลอร่อยเพลินแถมได้ช่วยชุมชนมีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือฉีกกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอมสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไปเถียงครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับท่านไตรรงค์แล้วก็อาจารย์โต้งนะครับอยู่ในรายการพูดคุยกันประเด็นของบิ๊กโจ๊กนะครับท่านสุรเชษฐ์หักพานอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเล่าข้อมูลสั้นๆก่อนนะให้ท่าน2ท่านและคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับก็คือว่าโรงแรมฮิลตันกรุงเทพแกรนด์อโศกเมื่อเช้านี้เองนะครับคุณผู้ชมครับทนายสัญญาพัชระสามารถก็คือทนายหมีเป็นทนายผู้รับมอบอำนาจจากท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็นัดสื่อมวลชนแถลงข่าวนะครับเนี่ยคือทนายหมีนะครับคุณผู้ชมแต่ปรากฏก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนะครับเพราะนัด10 โมงก่อนที่จะมีการแถลงข่าวพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยหรือรองหนึ่งซึ่งเป็นอดีตลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านเนี่ยฮะเดินทางมาที่โรงแรมเพื่อขอเข้ารับฟังการแถลงข่าวด้วยแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับไม่ได้เข้าไปนั่งแล้วฮะคุณผู้ชมแล้วท่านรองหนึ่งก็ดูเหมือนแบบมันจะดูแปลกๆเกรงว่าจะไม่เหมาะสมก็เลยตัดสินใจไปนั่งรับฟังการแถลงผ่านช่องทางออนไลน์บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะครับและการปรากฏตัวของรองหนึ่งนี่แหละครับทำให้การแถลงข่าวล่าช้าออกไปประมาณ30 นาทีเนื่องจากทนายความต้องหารือกับท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะทนายหมีเนี่ยหารือกับบิ๊กโจ๊กและสุดท้ายให้ทางโรงแรมช่วยเคลียร์บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปนะครับเพราะไม่ทราบวัตถุประสงค์แน่ชัดว่าเข้ามาเพื่อทำการแถลงข่าวนะฮะทำให้การแถลงข่าวมีปัญหาหรือไม่ทนายประกาศด้วยนะฮะผมฟังนะฮะตอนแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะแถลงบอกด้วยนะถ้าคนไหนเป็นตำรวจอยู่ในห้องขออนุญาตเชิญออกอย่างเป็นทางการเพราะเป็นการแถลงส่วนตัวไม่ต้องการให้รีบเอาข้อมูลไปรายงานนายเขาพูดอย่างนี้นะฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยฮะ
วันนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยต้องขอเรียนว่าเป็นการแถลงส่วนตัวของทางฝ่ายท่านสุรเชษฐ์นะครับการดำเนินการในวันนี้เราก็เชิญเฉพาะสื่อมวลชนนะครับเพราะวันนี้ถ้าท่านไหนเป็นตำรวจซึ่งอยู่ในห้องผมขออนุญาตเรียนเชิญออกเป็นทางการนะครับอันนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับผมเรียนตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าผมทราบภายหลังว่าท่านเป็นตำรวจนี่ท่านสุรเชษฐ์กำชับมานะครับว่าท่านถ้าทราบว่าเป็นตำรวจเนี่ยต้องขออนุญาตนะครับถ้าผมแถลงแล้วไปผิดข้อกฎหมายข้อไหนนะครับท่านดำเนินการทางคดีผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบรายงานนายตั้งแต่ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวข่าวก็จะออกไปอยู่แล้วนะครับวันนี้ คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปที่ท่านไตรรงค์กรณีของคลิปเสียงนะครับเพราะนี่ประเด็นสำคัญเพราะนี่เป็นประเด็นที่ทนายหมีบอกเลยนะว่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยในยุคปัจจุบันนะอาจารย์โต้งมันสามารถที่จะทำขึ้นมากันได้นะฮะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นอยากจะให้อาจารย์โต้งในมุมของนักอาชญาวิทยาการเดินทางมาปรากฏตัวของรองหนึ่งที่แถลงข่าวแบบนี้ไม่ได้รับเชิญนะฮะเข้าใจว่าไม่ได้รับเชิญนะเข้าใจว่ามาเลยนะครับปึ้งแบบนี้มีนัยยะอะไรหรือต้องการแสดงอะไรฮะอาจารย์โต้งมองในมุมนักอาชญาวิทยาหน่อยคือก็ประเด็นแรกอาจจะเหมือนกับอยากจะมารับฟังจริงนะครับว่าจะมีการแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นอย่างไรอันที่2อาจจะมีการถ้าได้มีโอกาสได้เข้าไปนั่งกันนะครับอาจจะมีการซักถามในบางประเด็นก็ได้เพราะบางประเด็นจะเป็นข้อสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับรองหนึ่งหรือไม่เราไม่ทราบนะครับอันที่3ก็คือแน่นอนเวลามาเนี่ยก็ย่อมทำให้คนเนี่ยสนใจอยู่แล้วก็จะมีผลต่อเรื่องระยะเวลาในการแถลงอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมรองหนึ่งเลือกที่จะไปครับแต่ถ้าตัดภาพไม่ใช่รองหนึ่งแต่เป็นคนอื่นที่เข้ามาแบบนี้มันเป็นการสร้างความกดดันให้การแถลงข่าวหรือเปล่าอาจารย์ก็แน่นอนครับก็มีผลทำให้เหมือนทางทีมทนายก็ยังต้องปรึกษาท่านรองโจ๊กเลยถูกไหมครับคือต้องเข้าใจว่ารองหนึ่งเนี่ยก็คือเคยเป็นทีมงานเคยเป็นลูกน้องคนสนิทของท่านบิ๊กโจ๊กด้วยใช่ครับครับมันก็เลยกลายเป็นพูดง่ายๆคือรู้มือกันอยู่โอเครู้มือกันอยู่นะเอาประมาณนั้นนะอาจารย์โต้งนะครับท่านไตรรงค์ครับกลับมาที่กรณีของคลิปเสียงกันหน่อยนะฮะก่อนที่ท่านจะตอบว่ากลัวหรือไม่ที่ท่านบิ๊กโจ๊กจะฟ้องท่านนะครับคลิปเสียงครับทางทนายมีการพูดในประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับบอกว่าคลิปเสียงเนี่ยฟังไปฟังมาเนี่ยหนึ่งใช่ท่านรองโจ๊กใช่หรือเปล่ามันเป็นเสียงที่คล้ายๆท่านรองโจ๊กแต่ว่าลักษณะอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ในการพูดคุยไม่เหมือนความหมายคือปกติท่านรองโจ๊กก็จะมีนะครับนะแล้วก็จะอ้ำอึ้งนะครับนะแต่เสียงเหล่านี้มันไม่มีเลยครับก็เลยจะถามท่านกลับไปว่าอันนี้คือคลิปเสียงของจริงแล้วมีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วใช่หรือไม่ก็ขอยืนยันนะครับว่าคลิปเสียงนะครับพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมตลอดจนถึงพยานหลักฐานอื่นไม่ว่าจะเป็นพยานเอกสารในคดีนี้นะครับเราได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายและมีการตรวจสอบตามกฎหมายแล้วนะครับถ้ากรณีเป็นพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผ่านการตรวจพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วครับงั้นแต่ว่าก็ถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือมีข้อโต้แย้งใดนะครับก็สามารถนำไปสู่การพิจารณาในชั้นศาลได้นะครับในที่สุดศาลยุติธรรมท่านจะเป็นคนตัดสินวินิจฉัยเองครับงั้นผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับซึ่งน่าจะสำคัญอีกอันหนึ่งนะก็คือการได้มาซึ่งคลิปเสียงนี้ครับอันนี้คือมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าอันนี้มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามีการแอบบันทึกแล้วก็เอามาใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการบันทึกคลิปเสียงนี้นะครับการได้มาซึ่งคลิปเสียงนี้นะครับพี่เจ้าที่ตำรวจนำมาสู่สำนวนการสอบสวนเนี่ยเราได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับแล้วตัวเจ้าตัวเองแล้วยืนยันนะครับว่าไม่ใช่การดักฟังโทรศัพท์มันต่างกันใช่ไหมฮะมันต่างกันนะครับดักฟังกับอัดเสียงบันทึกเสียงโดยผู้สนทนาเองคุณทินกับผมคุยกันนะครับผมยกตัวอย่างผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมโทรหาคุณทินคุณทินวันแรกยังไม่รู้แต่วันหลังเริ่มรู้แล้วผมจะหลอกให้คุณทินทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิดกฎหมายคุณทินบันทึกเสียงผมไว้เสร็จแล้วคุณทินบันทึกไว้เพื่อสิทธิประโยชน์ตัวเองให้เห็นว่ากำลังจะถูกผมหลอกลวงแล้วคุณทินสามารถเอาบันทึกเนี้ยไปเป็นพยานหลักฐานในชั้นการพิจารณาของพนักงานสอบสวนของพนักงานอัยการหรือชั้นศาลได้ครับชั้นตัวนี้สามารถทำได้เพราะคุณทินเป็นคนบันทึกเองคุณทินบันทึกแต่ผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังหลอกคุณทินเนี่ยผมไม่รู้ตัวนะว่าคุณทินบันทึกแต่คุณทินบันทึกไว้เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันสิทธิของตนเองโอเคนี่ในกรณีที่ผมรู้สึกว่าโอเคแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาหลอกผมถูกต้องครับ
ผมยกตัวอย่าง งั้นถ้าคุณทินไปถูกใครก็ตาม ที่คุณทินกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกำลังหลอกล่อผม หรือกำลังจะทำให้ผมทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือกำลังจะทำให้ผมเสี่ยงอาจที่จะต้องเข้าข่ายถูกหลอกลวงหรือถูกล่อลวงให้ทำผิดกฎหมายก็ตามเนี่ยเพื่อการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเอง เพื่อประโยชน์ของตัวเองเนี่ยคุณทินก็สามารถบันทึกไว้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณทินจะมาเอาอะไรมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ โอเคผมไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะเทียบเคียงกับกรณีได้หรือเปล่านะครับแต่โอเคผมรับฟังท่านในตัวอย่างนี้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันคือท่านบิ๊กโจ๊กกับผมไม่รู้ว่ามีการเป็นเสียงท่านจริงหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมยังไม่ยืนยันนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดเป็นจริงแล้วเป็นการสนทนาจริงระหว่างบิ๊กโจ๊กกับคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งอะไรกันเนี่ยครับเขาก็รู้จักกันถูกต้องไหมครับแต่การแอบอัดเสียงแบบโดยที่ฝั่งหนึ่งไม่ยินยอมนี่มันได้เหรอครับก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยฮะผมยกตัวอย่างเนี่ยผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมจะหลอกคุณทินคุณทินรู้แล้วว่าผมกำลังหลอกลวงคุณทินอัดเสียงผมไว้เนี่ยคุณทินคิดว่าถามคุณทินโดยยังไม่ต้องอธิบายข้อกฎหมายเลยว่าการดักฟังกับการอัดโดยผู้สนทนาเองเนี่ยมันคนละเรื่องกันการดักฟังก็คือคุณทินโทรคุยกับอาจารย์โต้งผมไม่เกี่ยวเลยผมไปใช้เครื่องมือดักฟังอันนี้ไม่ได้อันนี้ผิดกฎหมายแต่อันเนี้ยคุณทินแอบบันทึกเสียงไว้ไหมแอบเพราะผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณทินไม่บอกผมหรอกว่ากำลังบันทึกเสียงแต่คุณทินบันทึกไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานในชั้นการดำเนินคดีของพนักงานสวนหรืออัยการหรือศาลเพื่อประโยชน์คุณทินเอง เพื่อแสดงเห็นถึงความผิดนะครับหรือบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยในอนาคตมีสิทธิทำได้ตามกฎหมายครับท่านไตรรงค์ก่อนที่ผมจะไปอาจารย์โต้นะครับงั้นผมขอไปต่อในสิ่งที่ท่านพูดนะครับแต่ในกรณีแบบนี้มันจะเป็นไปได้ไหมที่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหลอกล่อเพื่อให้เกิดการสนทนาแบบนี้เพื่อที่จะเอาตัวเองถูกกันเป็นพยานเพราะว่าสุดท้ายเอ็ดเวิร์ดไม่ได้โดนฟ้องในกรณีนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยข้อต่อสู้ทั้งหลายที่ทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยนะฮะทางทนายเนี่ยสามารถยกไปใช้ในการพิจารณาของศาลได้และในที่สุดเนี่ยศาลท่านเป็นผู้ตัดสินเองครับแต่ยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ใดก็ตามรวมตลอดจนถึงคลิปเสียงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาอย่างถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายและมีการตรวจสอบในกระบวนการตามกฎหมายแล้วซึ่งทางทนายจำเลยหรือจำเลยเองเนี่ยสามารถยกข้อต่อสู้ข้อโต้แย้งต่างๆเนี่ยมาใช้ในการพิจารณาคดีของศาลได้และศาลท่านจะวินิจฉัยเองครับแล้วท่านจะอธิบายกับประชาชนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ติดตามเรื่องนี้แล้วสงสัยครับว่าเอ๊ะไอ้แบบนี้มันเป็นผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าโดยที่ให้เอ็ดเวิร์ดไปคุยกับท่านบิ๊กโจ๊กถ้าเป็น2คนนี้จริงนะฮะเพื่อที่จะหลอกล่อเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยหลุดออกมาเป็นพยานแล้วไม่โดนฟ้องเพราะความเป็นจริงคือเขาไม่ได้โดนฟ้องไงฮะผมเรียนอย่างนี้ครับท่านจะอธิบายยังไงกับก็อธิบายนะครับว่าในส่วนนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าคนอื่นเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่ใช่การดักฟังนะครับไม่เป็นคลิปที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เรามีการดำเนินการตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วนะครับส่วนข้อโต้แย้งต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ทางฝั่งจำเลยแต่ทางพนักงานสวนทางตำรวจเราเองเนี่ยเรามีพยานหลักฐานหลายส่วนนะครับพยานหลักฐานคลิปเสียงเนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเรามีพยานหลักฐานอื่นอีกหลายอย่างครับที่ประกอบสำนวนและใช้ในการพิจารณาคดีนะครับและในที่สุดก็มีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องตามที่กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดที่ท่านรองไตรรงค์พูดนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องคีย์เวิร์ดตรงที่ว่ามันยังมีพยานหลักฐานอย่างอื่นอีกที่ประกอบกันมันไม่ใช่แค่คลิปเสียงคลิปนี้คลิปเดียวเพื่อจะดำเนินคดีไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพยานหลักฐานต่างๆน่าจะแน่นพอเพื่อที่จะให้ตำรวจมั่นใจในการดำเนินคดีนะครับอันนี้คือผมรับนะครับอาจารย์โต้งด้วยความเคารพเราจะคำถามเดียวกันคล้ายๆประมาณนี้แหละครับว่าแล้วสุดท้ายเราจะอธิบายกับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้มีการผลประโยชน์แลกเปลี่ยนหรือเปล่าว่าให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยไปทำการแบบใดแบบหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองหลุดพ้นจากการถูกดำเนินคดีครับอันนี้คือสังคมเขาตั้งคำถามนะอาจารย์ต้องมองในมุมนักอาชญาวิทยายังไงคือเท่าที่ผมฟังคลิปเสียงสนทนาที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อผมฟังเป็นเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับหนึ่งคือผมเชื่อว่าทางคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอันนี้ประเด็นแรกก่อนสองที่มีการต่อสู้โต้เถียงกันว่าเป็นการแอบอัดต่อสู้หรือนำไปสืบไปชั้นศาลได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ศาลจะเป็นผู้พิจารณาโอเคอันนี้เห็นตรงกันก็คือศาลท่านพิจารณาอันที่3คือเพื่อต้องการจะบันทึกและให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากในคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรือไม่เนี่ยอันนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับคนพิจารณาแล้วครับว่าพยานหลักฐานของตำรวจมีไปถึงบุคคลนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับนั่นหมายความว่าเช่นถ้าพยานหลักฐานมีอยู่ทั้งหมด
1 ถึง 10เนี่ยมีอยู่8ส่วนสำหรับคนคนนี้ ครับ แล้วคลิปเนี่ยเป็น1 ใน อืม 8ตำรวจก็จะดูพยานหลักฐานว่าควรจะดำเนินคดีกับคนนี้หรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดพยานหลักฐานอย่างอื่นไม่มีเลยนอกเหนือจาก1 ใน 8เท่านี้เราต้องใช้1 ใน 8มาดำเนินคดีกับคนคนนี้เพื่อจะสาวไปถึงคนที่กระทำความผิดจริงๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับก็อาจจะเป็นจะต้องใช้คลิปเสียงเนี้ยมาอยู่ในสำนวนการสอบสวนครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานตำรวจมีทั้งหมดพอดีผมไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง เข้าใจ ครับ นั่นหมายความว่าพยานหลักฐานต้องแน่นพอ ใช่ครับแต่ว่าเหมือนที่ท่านรองตกลงบอกว่าคลิปเนี่ยต้องมีการพิสูจน์แล้วพิสูจน์ว่า ครับ เป็นเสียงจริง ครับ อันนี้กระบวนการวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ ครับผมทนายหมีนะเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะท่านบอกว่าท่านบิ๊กโจ๊กออกมาปฏิเสธผ่านทนายหมีแล้วนะครับว่าท่านคุยกับเอ็ดเวิร์ดจริงนะมีการคุยจริง แต่เป็นการพูดคุยปรับทุกข์และให้คำปรึกษากับลูกน้องในยามที่ทุกคนมีความเครียดจากคดีความแต่ปฏิเสธเนื้อหา และถ้อยคำตามที่ปรากฏในคลิปที่ตำรวจนำมาเปิดเผยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมีบางช่วงบางตอนที่ทนายหมีพูดประเด็นนี้นะฮะฟังเสียงกันครับ แต่ท่านโจ๊กบอกว่าในสิ่งที่คุยไม่ได้มีเนื้อหาถ้อยความตามคลิปที่ปรากฏนะครับท่านคุยกับเอ็ดเวิร์ดจริงนะครับถ้าเราจะดูให้ดีนะครับคลิปมันมีตุ๊ดอะไรก็ตามนะครับท่านโจ๊กเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเสียงต่างๆของท่านการดำเนินการเห็นไหมครับคลื่นความถี่จังหวะจะโคนวิธีการนำเสนอท่านโจ๊กเนี่ยธรรมดาผมยังแซวก่อนมาเป็นทนายเลยว่านะครับนะครับท่านนะแล้วก็อาของท่านเนี่ยเยอะมากในคลิปดูเหมือนพูดคล่องมากเลยไม่มีอามีนิดแต่น้อยนะแล้วก็นะครับเนี่ยผมไม่รู้หายไปไหน คุณผู้ชมครับยังมีบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวด้วยนะครับทนายหมียังได้สาธิตการใช้ AI แปลงเสียงนักข่าวเป็นเสียงของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะครับว่าเสียงบิ๊กโจ๊กที่มีการแปลงผ่าน AI อ่ะมันเหมือนแค่ไหนยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตัดสินกันนะครับและในประเด็นนี้เอง คุณผู้ชมครับ ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าแต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามีการใช้จริงแต่ว่าในโลกปัจจุบันมันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นจริงแต่ทางตำรวจก็ยืนยันว่ามีการตรวจสอบแล้วว่าคือคลิปจริงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฉลองครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง 799 บาทคุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยอมมี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย
แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว 小咪， ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด คุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับท่านรองเจรตำรวจแห่งชาติและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะรวมถึงอาจารย์โต้งดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับผู้ชมครับเอาละท่านเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปที่ทางทนายหมีนะอาจารย์โต้งอันนี้สำคัญเพราะว่าแต่เขาไม่ได้ยืนยันว่าไอ้คลิปที่มีถูกปล่อยที่ท่านตำรวจปล่อยมาเนี่ยมันเป็นการสร้างขึ้นมานะเพียงแต่ท่านบอกเฮ้ยในยุคสมัยเนี่ยมันสามารถทำได้คลิป AI โดยให้นักข่าวคนหนึ่งพูดประโยคมาแล้วแปลงเสียงของนักข่าวคนนั้นเป็นเสียงของท่านบิ๊กโจ๊กฟังครับ เชิญเลยครับ สวัสดีค่ะ ปอร์เช่ ผู้สื่อข่าวจาก PPTV ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมฮิลตัน ก็คาดหวังว่าจะได้เจอพี่โจ๊กค่ะ อีกหน่อย พี่โจ๊กจะเดินทางมาด้วยไหมคะ ก็นักข่าวอยากจะสอบถามกับพี่โจ๊กโดยตรงค่ะว่าเรื่องราวมันเท็จจริงยังไง เสร็จแล้วเชิญเลยครับ เชิญเลยฟัง หลับตาด้วยนะ สวัสดีครับปอร์เช่ผู้สื่อข่าวจากตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมฮิลตันก็คาดหวังว่าจะได้เจอพี่โจ๊กท่านเดินทางมาด้วยไหมคะนักข่าวอยากจะสอบถามกับพี่โจ๊กโดยตรงค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรท่านไตรรงค์ครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายุคปัจจุบันเทคโนโลยีมันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ครับเสียงเหมือนหรือไม่เหมือนผมไม่รู้แล้วคุณผู้ชมตัดสินเอาเองแล้วกันก็ใกล้เคียงครับก็ใกล้เคียงนะฮะก็ดีนะฮะที่ท่านทนายทำ ผมว่าจะได้ให้ไปลองเปิดเปรียบเทียบกับที่ตำรวจเปิดแล้วกันให้มาเปรียบเทียบกันเลยแล้วมาดูเส้นเสียงกันเลยก็ใกล้เคียงดีแต่ว่าไปลองเปรียบเทียบกันก็เทคโนโลยีทำได้ครับแต่ไม่ได้แปลว่าคลิปที่เปิดมาจะทำก็ลองเอามาเปิดเปรียบเทียบกันมั่นใจเลยให้ผู้ชมไปเปิดเองนะฮะคุณทินว่างๆก็มาเปิดเองเนี่ยคลิปเมื่อกี้มาเปิดเปรียบเทียบกันเลยครับโอเคชัดเจนได้แบบเปรียบเทียบมีไหมเปรียบเทียบบางช่วงบางตอนทีมงานไหนๆจะจัดแล้วจัดมาเลยมาเมืองไทยคือเมืองแห่งคอนเนคชั่นถึงกูจะถูกออกแต่เครดิตกูมีนะผู้ใหญ่เขาเมตตากูประชาชนเขารักกูพวกมึงมีอะไรมึงอีกหักหลังคนอย่างกูเนี่ยมึงตายแล้วจากนี้เดี๋ยวกูหวดแม่เองนะไม่ต้องห่วงหรอกกูถามว่าชีวิตมึงเนี่ยมึงยศขนาดนี้มึงจะมีปัญญาไปนั่งแดกกาแฟกับธนิกาเหรอมึงจะมีปัญญาไปนั่งแดกกับโงอเหรอมึงไม่มีปัญญาเพราะมึงไม่ได้มีคอนเนคชั่นแบบกูเข้าใจไหมเวิร์ดครับไม่ต้องกังวลและฟังพี่นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยสวยเวิร์ดไม่ต้องบอกแหล่งที่มาเงินเราซื้อคนเขมรซื้อคนลาวพี่ก็โทรหาพี่อ้วนครับพี่อ้วนเลยครับพี่บอกเอวอาจจะเคยได้ยินชื่อนะก็ไปสิงคโปร์ด้วยกันนะครับพี่บอกพี่อ้วนช่วยผมหน่อยเขาเข้าใจเพราะเขาก็อยู่ในวงการนี้เหมือนกันบอกพี่อ้วนหาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจ่ายส่วนต่างให้ใช่ไหมโทรหาคนอีกใช่ไหมขออนุญาตท่านไตรรงค์นิดนึงฮะไอ้คลิปที่มีการเปิดโดยทางด้านของสตช.ครับมันเป็นคลิปที่เป็นคลิปยาวๆแล้วก็ถูกซอยสั้นหรือว่าปล่อยยาวนะครับไม่ครับผมเรียนนะฮะว่าวันนั้นผมก็ได้เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วว่าในคลิปเนี่ยมีจำนวนหลายคลิปที่เป็นพยานหลักฐานทางเทคนิคนะครับและมีความยาวจำนวนมากกว่านี้นะครับเรานำเสนอข้อมูลเพียงบางส่วนเพื่อให้พี่น้องประชาชนพอได้เข้าใจภาพรวมแล้วก็พอได้เห็นถึงบริบทของการสนทนาโอเคอย่างนี้ท่านแต่ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะอาจารย์ตรงด้วยนะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปถามต่อเพราะผมยังเกิดข้อสงสัยถ้าฟังเสียงเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์โต้งมันเหมือนเลเวลของเสียงมันไม่เท่ากันใน 2-3 บางจังหวะอาจจะเป็นการตัดต่อทางทีมงานตัดให้มันสั้นลงเพื่อให้กระชับหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปคุยกันต่อในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงอยากจะให้อาจารย์โต้งวิเคราะห์ด้วยรองหนึ่งกับเอ็ดเวิร์ดไม่รู้นะฮะหักหลังนายแบบนี้โอ้โหนี่คือเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์สิ้นสุดหมดสิ้นแล้วใช่หรือไม่ตามกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีขอบคุณท่านครับขอบคุณครับอาจารย์ครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
สิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่ถึงโทษนะครับรบกวนท่านนิดหนึ่งพอดีตอนนี้ไมค์ออนไลน์อยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ท่านทราบไปก่อนเชิญฮะคุณผู้ชมเขาได้ยินเรา ครับก็อย่างที่คุณทินตั้งข้อสังเกตนะครับอย่างที่ผมก็เรียนว่าคลิปเสียงเนี่ยมันมีจำนวนหลายคลิปมันยาวนะครับแต่เรานำเสนอเพียงบางส่วนของแต่ละคลิปเท่านั้นเองนำเสนอบางส่วนของแต่ละคลิปของแต่ละคลิปเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นท่านได้ยินเสียงว่าเสียงตรงนี้ดังเสียงนี้อีกเบาหรือเหมือนใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรเพราะมันเป็นคนละคลิปกันแต่เราก็เอาแค่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขอรับฟังบริบทของการสนทนาในแต่ละเรื่องที่คู่สนทนาต้องการสื่อถึงกันซึ่งอาจจะมีการเอามาพูดซ้ำในหลายการในหลายครั้งที่สนทนากันแค่นั้นเองครับได้ครับโอเคชัดเจนครับแบบนี้มาอาจารย์โต้งแต่จริงอยากให้วิเคราะห์มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมจับได้นะพี่ทินเพราะวันนี้น่ากลัวนะว่าเมืองไทยเป็นเมืองคอนเนคชั่นเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะครับใช่ครับส่วนมากคนไทยก็ชอบพูดคำนี้ต้องมีข่าวด่วนเนาะข่าวด่วนอะไรเพิ่งเข้ามาท่านทราบเรื่องนี้ไหมอ๋อครับพี่อัดเดี๋ยวตรวจสอบให้ครับโบลองให้นายเวรท่านตรวจสอบนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยไม่ถามมันตรวจสอบไม่ทันแล้วใช่ครับ4:30แล้วโอเคพร้อมครับมาเหมือนเดิมนะตามเวลานะใช่ตามเวลานะอัปเดตคนดูโอเคพร้อมกลับมา5 4 3 2กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านรองเจรตำรวจแห่งชาตินะครับและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะฮะรวมถึงนักอาชญาวิทยาและอนุกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติด้านพัฒนาองค์กรนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับหรือว่าอาจารย์โต้งคุณผู้ชมครับพูดคุยกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับคุณผู้ชมครับก็กลายเป็นประเด็นร้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งรายการถกไม่เถียงเราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่มันเกิดเรื่องใหม่ๆแล้วก็ตามมาเป็นระยะแล้วเรื่องนี้ก็เงียบหายไปนะครับโดยเฉพาะกรณีของสินบนทองซึ่งท่านไตรรงค์เคยให้เกียรติรายการแล้วเคยมานั่งในรายการของเราก่อนหน้านี้นะครับวันนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเมื่อวันที่18 เมษายนที่ผ่านมามีการเปิดคลิปเสียงผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะฮะก็คือมีการเปิดคลิปเสียงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหลักฐานที่ทางตำรวจที่ท่านไตรรงค์บอกเนี่ยที่ทางตำรวจมีในการดำเนินคดีและแน่นอนวันนี้ทนายของบิ๊กโจ๊กก็ออกมาแล้วก็ออกมาแถลงทุกแง่มุมโดยเฉพาะประเด็นว่าตำรวจมีอำนาจในการที่จะมาทำคดีนี้ใช่หรือไม่จริงๆมันต้องเป็นของศาลฎีกาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นกรรมการปปชใช่ไหมฮะจริงๆต้องส่งเรื่องให้สภาเลยด้วยซ้ำนึกออกไหมฮะตำรวจจริงๆไม่ควรจะทำแต่ท่านไตรรงค์อธิบายแบบชัดเจนก็คือกรรมการปปชท่านนั้นน่ะก็ดำเนินการตามคันลองของกฎหมายรัฐธรรมนูญไปแต่อีก5คนจริงๆมันเหลือ4ถูกต้องไหมครับเพราะว่าแจ้งเข้าไปถือว่า5ก็คือสั่งฟ้อง4สั่งไม่ฟ้อง1นะ5คนเนี่ยเป็นส่วนของตำรวจที่ทำได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันต้องแยกกันนะครับซึ่งใน5คนนี้1ในคีย์แมนสำคัญก็คือนายเอ็ดเวิร์ดหรือคุณสามารถชื่อจริงก็คือสามารถนั้นนายเอ็ดเวิร์ดคนเนี้ยปรากฏว่าสั่งไม่ฟ้องสั่งไม่ฟ้องอันเนี้ยมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาอาจารย์ตัวไอ้คนที่พอสั่งไม่ฟ้องเสร็จปุ๊บแล้วคลิปเสียงที่มีการอ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างบิ๊กโจ๊กเอ็ดเวิร์ดกับทนายอู๊ดแล้วใครเป็นคนอัดล่ะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดใช่หรือไม่ครับถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานแต่กลายเป็นว่าสั่งไม่ฟ้องสังคมเลยตั้งข้อสงสัยไงว่าเดียวกันหรือเปล่าท่านด้วยความเคารพไม่ว่าจะเป็นทั้งรองหนึ่งเองก็ดีเพราะจริงๆรองหนึ่งเป็นคนที่เอาทองไปให้กรรมการปปชใช่ไหมอาจารย์โต้ครับเขาก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งสิของกระบวนการในการที่จะไปติดสินบนกรรมการปปชนั่นก็หนึ่งละอีกท่านนึงก็คือเอ็ดเวิร์ดละมีดีลกันไหมท่านผมถามตรงๆ2คนนี้ก็ยืนยันนะครับว่าทางเจ้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะฝ่ายสืบสวนหรือพนักงานสอบสวนนะครับเราทำตามกรอบของกฎหมายไม่มีการที่จะดีลอะไรนอกกรอบกฎหมายไม่มีนะครับเราพิจารณาพยานหลักฐานตาม
ข้อมูลนะครับทั้งหมดซึ่งผมเรียนแล้วนะฮะว่าพยานหลักฐานที่นำมาใช้ในการพิจารณาของพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับไม่ได้มีแค่พยานหลักฐานคลิปเสียงนี้เท่านั้นยังมีพยานหลักฐานอื่นอีกจำนวนมากนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น และหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้พิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีความเห็นทางคดีนะครับในการสั่งฟ้องผู้ต้องหา4คนก็คือพลเอกสุรเชษฐ์กับพวก4คนนะครับร่วมกันติดสินบนนะครับทองคำ246 บาททองคำส่วนคุณสามารถหรือเอ็ดเวิร์ดนะครับอันนี้สั่งไม่ฟ้องนะครับเนื่องจากว่าจากการพิจารณาพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเชื่อว่านะครับไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับแต่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนไปซื้อทองมาไหมเขารับในข้อเท็จจริงตรงนั้นอยู่แล้วครับเขารับในข้อเท็จจริงตามที่พันเอกภาคภูมิกล่าวหาผมทวนนิดนึงฮะพันเอกภาคภูมิเนี่ยกล่าวหาว่าเขาถูกรองโจ๊กเรียกไปพบที่อาคารรัชดาวัลย์เพื่อไปรับทองคำจำนวน246 บาททองคำโดยคนที่ถือทองคำมามอบให้เขาเนี่ยคือเอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งเอ็ดเวิร์ดก็รับในข้อเท็จจริงตรงนี้แต่เหตุผลในการที่เอาทองคำมาเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ในสำนวนผมขออนุญาตไม่พูดนะครับโอเคเจตนาในการที่เอาทองไปติดสินบนให้กับกรรมการกองสลากนะครับอันนี้ก็อยู่ในสำนวนนะครับก็เมื่อพิจารณาพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เองนะครับคลิปเสียงเองคลิปเสียงเนี่ยต้องเรียนว่ามีทั้งคลิปเสียงในตอนที่ทางท่านรองภาคภูมินำมากล่าวหาในคดีนี้นั่นก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับพยานหลักฐานที่ทางตำรวจสืบสวนเองไม่ว่าจะไปที่ร้านทองนะครับและพยานบุคคลอื่นขออนุญาตกล่าวเท่านี้แล้วกันนะฮะตามที่เคยได้แถลงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบผ่านสื่อมวลชนไปแล้วเนี่ยเรารวบรวมพยานหลักฐานทุกส่วนแล้วเนี่ยแล้วก็รับฟังได้ว่าผู้ต้องหา4คนมีส่วนร่วมในการติดสินบนทองคำให้กับกรรมการกองสลากจริงนะครับส่วนคุณสามารถเนี่ยพิจารณาพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเห็นว่าน่าเชื่อว่านะครับไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดก็เลยทำความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ได้ส่งไปให้ท่านพนักงานอัยการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมต่อซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานอัยการครับอันนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นขั้นตอนคือตำรวจไม่ได้เป็นคนตัดสินนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนี่ไม่ได้พูดเพื่อที่เข้าข้างตำรวจแต่กำลังจะอธิบายให้ฟังขั้นตอนว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าถ้าพยานหลักฐานมันไปถึงผมเชื่อว่าตำรวจสั่งฟ้องแน่แต่ถ้าพยานหลักฐานมันไปไม่ถึงสั่งฟ้องไปเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับอีกถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี่คือแค่จุดเริ่มต้นนะครับพนักงานอัยการต้องไปดูอีกปุ๊บแล้วพนักงานการจะมีคำสั่งยังไงอีกใช่ไหมอาจารย์โต้งว่าจะสั่งฟ้องขึ้นฟ้องศาลหรือไม่สั่งอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าจะทำอะไรนะเขาเรียกว่าให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมอันนั้นแล้วแต่ท่านอัยการเลยใช่ครับอันนี้คือขั้นตอนเฉยๆเพียงแต่กำลังจะเห็นว่าที่สังคมสงสัยอ้าวแล้วทำไมรองหนึ่งไม่โดนทำไมคุณเอ็ดเวิร์ดไม่โดนทำไมมีดีลกันหรือเปล่าอันนี้ท่านพูดชัดเจนว่าไม่มีดีลแล้วมันตามพยานหลักฐานซึ่งสุดท้ายเรานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่ใช่เป็นคนตัดสินคนที่ตัดสินคือศาลถูกต้องไหมครับแต่อยากจะถามอาจารย์โต้งในมุมนักอาชญาวิทยานะครับลูกน้องคนสนิทเพื่อนสนิทรู้จักกันมานานทำไมอะไรเป็นจุดแตกหักที่ทำให้เขาตัดสินใจผมใช้คำนี้เลยนะฮะเหมือนหักหลังนายตัวเองครับคือจริงแล้วผมต้องเรียนว่าผมไม่ทราบความสัมพันธ์ว่าใกล้ชิดอะไรกันแล้วก็มีความเกี่ยวข้องในแต่ละเรื่องแต่ละคดีเนี่ยมากน้อยเพียงใดแต่ผมเชื่อว่าในช่วงแรกเนี่ยก็คงน่าจะเป็นเรื่องของการทำงานผู้บัญชาผู้ต้องบัญชาแต่คนเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งถ้ารู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่รับความเป็นธรรมถูกกันแกล้งรังแกและกำลังจะกลายเป็นตกเป็นผู้ต้องหาเองแล้วเนี่ยผมว่าคนจะเริ่มคิดนะพี่ทินว่าตกลงทำไมเราเหมือนทำตามสั่งของผู้บัญชาอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะแต่เท่าที่ติดตามข่าวดูประมาณนั้นนะแล้วทำไมสุดท้ายกลายเป็นเหมือนกำลังจะโดนโยนให้มาเป็นผู้ต้องหาซะเองอย่างนี้คนจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมคือโลกใบนี้ไม่ว่าเฉพาะคดีนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายกรณีหลายประเทศทั่วโลกใบนี้ก็เพราะอะไรครับความไม่เป็นธรรมความไม่ยุติธรรมนี่แหละครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผมว่ากรณีนี้ก็น่าจะเป็นด้วยสาเหตุนี้หรือไม่นะครับแล้วการเปิดคลิปเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันก็มีอยู่บางคำที่อาจารย์โต้งคุยกับผมเมื่อที่นอกรอบนะครับที่อาจารย์สะดุดคำนี้คือคำว่า connection ไม่รู้จริงเท็จว่าเขาเป็นคนพูดหรือเปล่านะแต่มันมีคำนี้ออกมาครับได้เป็นประโยคนึงนะครับที่ฟังแล้วก็สะดุดซึ่งนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไปทีหนึ่งว่าเป็นเสียงท่านจริงหรือเปล่าเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมือง connection คือเราต้องยอมรับงี้ครับว่า
ประโยคนี้สะท้อนหลายๆอย่างนะพี่ทินเพราะว่าการใช้อำนาจเนี่ยตามอำเภอใจมากกว่าอำนาจตามที่บทบัญญัติกฎหมายกำหนดไว้คือหมายความว่าไม่รู้ว่าก็จะทำแบบนี้ใครจะทำไมก็เพราะว่าเนี่ยสะท้อนแบบอย่างนี้ไหมถึงทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีระบบนิติรัฐนิติธรรมไงระบบกฎหมายจึงล้มเหลวการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจึงนำได้เฉพาะคนบางคนบางกลุ่มที่ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีเสียงหรือเปล่านะครับขออนุญาตตั้งเป็นข้อสังเกตไว้แต่จากงานวิจัยบอกว่าใช่ยังไงนะครับอาจารย์มีคอนเนคชั่นไหมครับคนทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ครับพี่ทินมีคอนเนคชั่นหมดแหละครับแต่พอถึงจุดหนึ่งของการตัดสินใจนะจะต้องเลือกว่าผลประโยชน์สาธารณะหรือผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยเราต้องอิงผลประโยชน์สาธารณะเป็นหลักยกตัวอย่างนี้นะครับผมเนี่ยมีเพื่อนสมัยเรียนประถมนะไม่เคยคุยกันมานานนะแล้วมีเพื่อนประถมเนี่ยอีกคนนึงติดต่อมาให้ว่าคนเนี้ยช่วยเขาหน่อยได้ไหมผมถามว่าเรื่องอะไรเขาเนี่ยมีหลานไปก่อเหตุอะไรครับทราบไหมครับพี่ทินเหตุอะไรฮะไปชิงทรัพย์คนขายรถไอศครีมโดยที่ไปชิงเงินคนขายรถไอศครีมพวกนี้แค่ 2,000 ไปเลิกชิงตอนค่ำเพราะขายไอศครีมหมดแล้วผมเนี่ยนอกจากไม่ช่วยนะผมบอกเลยไหมฮะให้ไปบวชเถอะหลานคนนั้นนะเพราะอะไรเพราะมันพิธีมันไม่ถูกต้องมันแย่มากนะคนมาหากินหาเช้ากินข้ามขายไอศครีมกว่าจะได้แต่ละแท่งนะพี่จะลองคิดดูกำไรเนี่ยแล้วคุณไปทำร้ายไปชิงทรัพย์เขาไปทำร้ายเขาบาดเจ็บอีกอันนี้ไงคือผมมายกตัวอย่างนี้ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกไงแต่ผมเชื่อว่าตำรวจหลายท่านเนี่ยก็คงทำเพื่อประโยชน์รวมเป็นหลักแล้วแต่เพียงว่าอาจจะมีอยู่บ้างที่อาจจะมีเล็ดลอดมาก็แน่นอนตำรวจก็ต้องไปกำกับดูแลกันเองครับอาจารย์ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสาธารณะหรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับกับมรสุมชีวิตล่าสุดไหนๆก็พูดแล้วนิดเดียวท่านผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเองเพราะว่าเราก็รู้จักกันมาเป็นเหมือนว่าพูดให้ความเห็นเนี่ยผ่านสื่อเนี่ยเป็น10 ปีนะฮะเราก็รับผมแสดงตัวตนก็ทุกครั้งนะครับถึงแม้รุ่นพี่รุ่นน้องมานั่งตรงนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับก็รู้จักกันทั้งนั้นนะครับโอเคไหนพูดถึงคอนเนคชันแล้วนะฮะท่านไตรรงค์นะครับพอดีมันก็มีช่วงของคลิปเสียงที่บอกว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาพี่กลับนะไปฟังเสียงบางช่วงกันตอนครับเหมือนถ้ารู้จักพี่ต้องรู้จักคนเดียวไม่ติดต่อใครไม่ว่าพี่จะมีลูกน้องเป็นไอ้นนท์หรือเป็นคนใหม่ก็ตามก็ต้องไม่ติดต่อละนะแล้วตอนนี้ก็มีพี่ก็คุยพี่แล้วว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาพี่กลับละนะแต่อันนี้เก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะเขาก็มาเกลียร์พี่ละเพราะว่าเขาก็บอกว่าข้างบนไม่อยากให้เรื่องนี้มันบานปลายนะก็คุยพี่เมื่อวานนี้เองนะเมื่อคืนนะแต่เมื่อก็เก็บความลับไว้ไม่ได้บอกใครนะพี่ก็บอกเขาแล้วบอกว่าพี่ไม่เป็นไรถ้าผมได้สิทธิ์ผมคืนนะผมจบหมดเอาเยอะจังผมเลิกเลยนะแล้วผมโหเสียหมดนะแต่ถ้าผมไม่ได้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องรู้นิสัยผมนะว่าก็ต้องติดคุกไปตามๆกันนะเพราะว่าพี่ทำหนังสือถึงนะว่าให้ดำเนินคดีอาญาตายครับถ้าเขาไม่ดำเนินคดีอาญาเขาก็ต้องโดนละเว้นไงคราวนี้เขาก็ต้องมาคุยกับพี่อะไรนั่นแหละก็มันก็ต้องแบบนี้แหละก็เหมือนพี่บอยเวิร์ดทุกอย่างก็ต้องเดินแบบนี้นะต่อมาก็จะให้เป็นไปปลัดกระทรวงนู่นบอกได้ทุกกระทรวงไม่มีปัญหาทำงานได้หมดประจำยังได้เลยที่พี่บอกงี้นะปลัดประจำยกรัฐมนตรียังได้เลยนะเพราะพี่รู้ว่ากูทั้งปลัดเดี๋ยวกูก็กลับไปเป็นผบ.ได้กูกลับของกูได้หมดเลยแต่เพียงแต่ว่ากูต้องเอาคืนทั้งหมดกูเนี่ยคลิปนี้จริงเท็จอยู่ที่ศาลท่านพิจารณาแต่เอาเป็นว่าเพื่อการสนทนาของรายการถกไม่เถียงผมเรียนถามท่านตรงๆครับมันมีมูลไหมฮะเรื่องที่บอกว่าท่านบิ๊กโจ๊กจะกลับมาก็ เพราะว่ายังไงฮะนี่ถามขยายเพิ่มเติมคือมันมีข่าวเล่าข่าวลือบอกว่าการแถลงครั้งนี้ของท่านไตรรงค์แล้วก็ทีมโฆษกเนี่ยเหมือนเป็นการตัดวงจรไม่ให้ท่านบิ๊กโจ๊กกลับมาเลยตัดวงจรไปเลยใช่หรือไม่ครับไม่ใช่หรอกครับการแถลงข่าวนะครับอย่างที่ผมเรียนนะฮะสาเหตุของการแถลงข่าวเพราะอะไรนะครับบอกโอเคอันนั้นจบแล้วครับเพียงแต่ว่ามีมูลไหมที่ไม่มีมูลหรอกครับมันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายและชี้แจงให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้รับทราบเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้นเองนะครับไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการตัดวงจรใดๆนะครับไม่ได้เป็นความแค้นส่วนตัวหรืออะไรไม่มีหรอกครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่ดำเนินคดีนี้มาเนี่ยก็ยึดถือตามพยานหลักฐานนะครับแม้ว่าในที่สุดเนี่ยมันอาจจะมีการดำเนินการในหลายส่วนที่อาจจะทำให้การดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยในเรื่องนี้มันอาจจะช้าไปบ้างนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยผมต้องเรียนว่าณถึงวันนี้กระบวนการยุติธรรมก็ทำงานแล้วนะครับแล้วก็อันนี้
เป็นไลฟ์อยู่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ในช่วง ผมก็ขอบคุณคุณทินที่เปิดคลิปนี้นะ ยังไงครับนะผมก็อยากให้ส่งไปให้ท่านทนายท่านฟังหน่อยพอดีท่านอยากฟังประโยคอะไรทำนองเนี้ยให้ฟัง ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ยินคำนะเนี่ยนะครับนะอะไรเนี่ยนะผมว่าก็ลองผมว่าคลิปนี้ท่านอาจจะยังไม่ได้ฟังนะก็ชัดเจนดีเมื่อสักครู่นี้อันนี้คุณผู้ชมตัดสินอย่างที่บอกผมตอนที่เปิดรายการมาคือผมพยายามจะอธิบายในมุมของทนายที่เขาบอกว่าเนี่ยมันไปสังเกตแล้วเนี่ยคลิปมันไม่เห็นจะมีคำว่านะครับนะหรือคำติดปากของท่านบิ๊กโจ๊กที่เราจะคุ้นชินกันเวลาท่านออกสื่อใช่ไหมครับแต่เมื่อสักครู่นี้ ท่านรองไตรรงค์บอกนี่ไงลองฟังผมไม่ได้บอกนะคุณทินเปิดผมเปิดโอเคผมเห็นทุกกี่วิเนี่ยมีหน้ามีลองนับดิฮะกี่พยางค์ไม่รู้เพราะฉะนั้นยืนยันท่านเพราะว่าตอนที่ท่านแถลงนะฮะโทษนะฮะทีมโฆษกเนี่ยโทษนะมีท่านยังมีท่านบิ๊กเต่าเนี่ยหลายคนก็ไปตั้งข้อสังเกตไงโอ้โหอันนี้คู่เป็นคู่แบบผมไม่อยากจะใช้คำว่าขัดแย้งนะแต่เหมือนเป็นคู่ที่ห้ำหมันกันมาแล้วผมไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะฮะแต่ว่าสังคมก็บอกเฮ้ยนี่ไงเขาไม่ถูกกันหรือเปล่ายกเว้นคุณอ้อนะท่านศิริวัตรดีพอที่อาจจะไม่ได้อยู่ในลูปนี้แต่หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยท่านบิ๊กเต่าแล้วก็มีท่านบิ๊กอัดนะท่านไตรรงค์นั่งอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยไม่ใช่ครับต้องเรียนนะครับว่าผมเนี่ยไปแถลงในฐานะเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านจรูญเกียรติรองจรูญเกียรติท่านก็ไปรองโฆษกเรามาแถลงนะฮะทีมโฆษกนะฮะชัดเจนไม่มีเรื่องส่วนตัว ทุกอย่างเนี่ยครับเป็นการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเท่านั้นนะครับอาจารย์โต้งแต่มันก็ยังสังคมก็ยังอดสงสัยไม่ได้นะว่ามันคือความขัดแย้งภายในองค์กรหรือเปล่าอาจารย์โต้งจะให้ความคิดเห็นตรงนี้อย่างไรหรือว่าให้ข้อคิดอย่างไรดีกับสังคมคือประเด็นแรกเราต้องยอมรับกันก่อนว่าความขัดแย้งในองค์กรมีทุกที่แน่นอนอันนี้ทุกที่แหละประเด็นแรกก่อนนะครับพี่ดินองค์กรสองคือในเคสนี้ก็เช่นกันนะครับก็คืออาจจะตั้งคำถามได้ว่ามีความขัดแย้งกันมาก่อนหรือไม่อันนี้ผมว่าท่านผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเองสามคือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วศาลจะเป็นคนตัดสินครับแต่ส่วนการจะบอกว่าเป็นการช่วงชิงพื้นที่สื่อหรือเป็นการตอบโต้กันไปมาเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองครับแต่ว่าแน่นอนครับอันนี้เมื่ออีกฝ่ายนึงมีการนำเสนอมาเนี่ยบางทีข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นลบอย่างเดียวนะอีกฝ่ายนึงก็ต้องมีการชี้แจงกับเพียงแต่ว่าอยู่ภายใต้กรอบระเบียบและกฎหมายเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับบางทีสังคมเนี่ยเชื่อไปแล้วก่อนศาลจะมีคำพิพากษาก็จะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเสียหายได้ครับอาจารย์โต้งเคยเห็นการแถลงข่าวของสตช.หรือฝั่งตำรวจเนี่ยครั้งไหนที่ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าดุเดือดนะฮะออกมาแล้วก็รายละเอียดนี่คือแบบตรงแรงพยานหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยาวขนาดนี้คลิปเสียงเป็นชั่วโมงครับเคยเห็นไหมต้องเรียนตามตรงครั้งนี้ที่แถลงเนี่ยผมไม่ได้ฟังทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ดูข่าวเท่านั้นเองแล้วก็ฟังคลิปเป็นบางช่วงที่มีการตัดมาผมเลยไม่ทราบว่ามีการแถลงตั้งแต่ต้นเนี่ยจนจบเนี่ยเปิดคลิปเสียงอะไรยาวนานแค่ไหนแต่แน่นอนครับเรื่องการแถลงข่าวของตำรวจในปกติก็ทำอยู่แล้วโดยเฉพาะคดีที่ประชาชนให้ความสนใจและพยานหลักฐานสำคัญที่ทำให้ประชาชนคลายข้อสงสัยได้ว่าทำไมคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้ดิฉันเราจะมีคำถามนะครับว่าคนนี้ทำไมตำรวจไม่จับทำไมถึงจับคนนี้แล้วคนนี้โดนจับเนี่ยเพราะหลักฐานจากอะไรตำรวจก็จะเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดภาพจากรถยนต์ยานพาหนะที่ใช้เหมือนอย่างเงี้ยที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้คือสินบนทองคำไงผมว่าสื่อก็ช่วยเยอะนะครับพี่ทินจึงเป็นที่มาไหมของการตั้งคณะกรรมการกลางมาไงไต่สวนในคดีนี้กรรมการปปชเนี่ยงั้นอาจารย์โต้งความสำคัญของคดีนี้ความสำคัญของมันหัวใจของมันคือความสำคัญที่ประชาชนจะต้องรับรู้ที่สาธารณชนจะต้องรับรู้จากทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันคืออะไรจุดไหนความยุติธรรมคำเดียวเลยจบเลยนะครับยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายคือใครทำผิดต้องรับโทษไม่ใช่ใช้อำนาจตามอำเภอใจไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามประเทศนี้ถ้าทำได้แค่นี้ผมว่าประเทศไทยพัฒนาไปไกลพี่ทินเพราะหลายคนรู้สึกว่าไม่อยากทำผิดเพราะมาตรฐานเดียวกันไงนะครับแต่ไม่ใช่บอกว่าเหมือนที่เราคุยกันช่วงแรกถูกไหมฮะว่าเมืองไทยเป็นเรื่องคอนเนคชั่นที่ยินตามนั้นนะครับแต่จริงหรือเปล่าท่านพูดหรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกครั้งนึงนะฮะแต่ถ้าเป็นตามนี้ผมว่าเราเหมือนเรายังก้าวไม่พ้นนะก้าวไม่พ้นเรื่องของการใช้อำนาจตามอำเภอใจมากกว่าบทบัญญัติของกฎหมายและเป็นเรื่องที่เราในผู้เสนอเรื่องหลักธรรมพิบาลหลักนิติรัฐนิติธรรมครับครับคุณผู้ชมครับพอดีขออนุญาตทั้งสองท่านนะฮะมีข่าวด่วนเข้ามาแล้วเราก็ให้ทางทีมงานกรองมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือด่วนนะฮะคุณผู้ชมตำรวจสอบสวนกลางควบคุมตัวคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับที่ร้านอาหารริมคลองประปา
สอบขยายผลถึงพฤติกรรมกรณีที่ถูกร้องเรียนนะฮะอันนี้คือล่าสุดเข้ามานะครับสดๆร้อนๆเมื่อมันไม่กี่นาทีที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นข่าวเข้ามาด่วนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวคงต้องขยายเรื่องนี้ต่อเพิ่มเติมในโอกาสมีไหมมีเนื้อหาเข้ามานี่ฮะคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับด่วนจับอัจฉริยะคดีกันโชคทรัพย์คาร้านอาหารดังช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางเข้าควบคุมตัวนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ที่ย่านริมคลองประปานะครับนำตัวไปสอบสวนขยายผลสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนถึงพฤติกรรมของนายอัจฉริยะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งจากการสืบสวนเบื้องต้นพบมูลเหตุให้นำไปสู่การเชิญตัวมาสอบปากคำนอกจากนี้เจ้าหน้าที่อีกชุดยังได้เข้าดำเนินการตรวจค้นบ้านพักและจุดที่เกี่ยวข้องเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับทางด้านของคุณอัจฉริยะก็ให้ข้อมูลสั้นๆทางโทรศัพท์ระหว่างถูกควบคุมตัวว่าไม่มีอะไรเขากุเรื่องขึ้นมาเฉยๆเราสู้ได้สบายมากแล้วก็ระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจค้นบ้านพักของตนเองด้วยนี่คือล่าสุดที่เข้ามากับกรณีของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คงต้องเข้ามาวิเคราะห์นิดเดียวสั้นๆเพราะเดี๋ยวท่านรองตาดงมีภารกิจต่อนะอีกผมมีเวลาเหลือประมาณสัก10 นาทีนะครับมันเกิดคำถามกันนะท่านฮะทำไมมาในช่วงนี้เพราะก่อนหน้านี้คือเราจะเห็นภาพคุณอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊กใช่ไหมฮะคู่กันไม่ว่าจะไปที่กรรมาธิการต่างๆนะครับแล้วในช่วงจังหวะนี้ท่านไตรรงค์มันคนยิ่งมีคำถามโตๆเลยบิ๊กโจ๊กเพิ่งเกิดขึ้นเรื่องนี้แล้วตอนนี้อัจฉริยะโดนมันยังไงฮะท่านผมไม่แน่ใจว่าท่านมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไม่มีข้อมูลครับเพิ่งทราบจากคุณทินนะฮะเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าเรื่องอะไรนะครับจะมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่ายังไงก็ไม่แน่ใจอันนี้ในมุมตำรวจผมเข้าใจว่าท่านไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลที่ถ้ายังไม่ได้รับรายงานอะไรมานะครับอาจารย์โต้งดีกว่าท่านมันประหลาดครับจริงๆแล้วก็ไม่ทราบเลยจริงครับพี่ทินว่าทางคุณอัจฉริยะเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้วก็ตำรวจก็มีการไปควบคุมตัวหรือเชิญไปสอบปากคำเนี่ยเป็นคนบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของคดีอะไรเพราะก็ต้องยอมรับว่าเองว่าทางคุณอัดเนี่ยพี่อัดเนี่ยนะครับก็มีเรื่องที่ไปร้องเรียนอยู่หลายเรื่องครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่มาในจังหวะที่มันก็พอบอกพอเจาะนะเกิดเรื่องท่านบิ๊กโจ๊กขึ้นมาปุ๊บคุณอัดโดนเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสัญญาเราจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมแต่มีประโยคหนึ่งที่ผมอยากจะถามท่านไตรรงค์นิดนึงนะครับเป็นประโยคหนึ่งที่มีการพูดคุยกันในคลิปยาว28 วินะฮะคุณผู้ชมครับเนื้อหาคลิปเนี่ยบอกว่าถ้าพี่หาแหล่งเงินได้เดี๋ยวก็เอามาเป็นแหล่งเงินมาสอดแล้วเอามาแมทก็จบประโยคนี้แปลว่าอะไรเอาฟังเสียงนิดนึงครับถ้าพี่หาแหล่งเงินได้ก็เดี๋ยวเอามาแหล่งเงินมาสอดซื้อทองวันไหนซื้อทองวันนี้พี่ก็มีสลิปอยู่ถูกไหมครับก็เดี๋ยวมาสอดดูนี่ดูเนี่ยก็เตรียมคิดหมดแล้วนะคิดหมดแล้วว่าเดี๋ยวต้องเอาสลิปทั้งหมดมาดูสลิปมันอยู่ที่พี่ทั้งหมดไงถูกไหมแต่พี่หาคนมาเตรียมไว้แล้วถูกไหมก็เดี๋ยวหาคนมาเตรียมไว้แล้วก็เอาแมทก็จบถูกไหมเวิร์ดถูกไหมถ้าพี่หาแหล่งเงินท่านรองไตรรงค์ครับนัยสำคัญของท่อนเนี้ยคลิปนี้20 กว่าวิเนี่ยครับมันคือหลักฐานอะไรที่มันจะบ่งบอกอะไรพอจะอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังได้ไหมในคลิปนะครับถ้าฟังทั้งหมดในวันแถลงเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นการพูดในประเด็นที่ทางคุณสามารถหรือคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถูกทางคู่สนทนาเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยขอร้องว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพบตั๋วซื้อทองจำนวน 87,000 บาททองคำแต่ว่าคุณนิเวศบอกว่ามันมีมากกว่านั้นเป็น 14,000 หรือ 8,700 กว่าบาททองคำใช่ไหมอันนี้ตำรวจเป็นคนเจอในวันที่เข้าค้นบ้านคุณนิเวศแต่มันมีมากกว่านั้นมีและคุณนิเวศพูดว่ามันยังมีมากกว่านั้นอีกถ้าในคลิปเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นทองที่ซื้อให้กับทางบิ๊กโจ๊กถ้าตามเนี้ยแล้วก็พูดทำนองว่าแล้วจะหาแหล่งเงินยังไงมาสอดรับก็เป็นที่มาที่ว่าสอดเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาบินมาดูแต่ละอันนะฮะก็น่าจะตามนี้อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญไหมครับชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยไหมครับในการที่จะผมเรียนนะครับว่าหลักฐานสำคัญในคดีเนี่ยมีหลายส่วนที่เรียนฮะคลิปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับอีกนิดเดียวอีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงท่านไตรรงค์ด้วยใช่ไหมฮะทางทีมงาน
แป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมผมขออนุญาตเปิดนิดนึงมันหลายคลิปมากวันนี้อาจารย์โต้งขออนุญาตนิดนึงนี่นะฮะมีพูดถึงผบตรบอกว่าจะไล่ฟ้องเพราะว่าเอาเขาออกจากราชการใช่ไหมฮะอันนี้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับฟังครับจบอยู่แล้วแต่ที่จะฟ้องไล่ทั้งหมดอ่ะตั้งแต่ไอ้หนึ่งตั้งแต่อะไรกูจะฟ้องแม่ทั้งหมดจะเอาแม่ติดคุกทั้งหมดอ่ะไอ้พวกไอ้คิดไอ้ตองด้วยที่รวมทีมนายใหม่มาเนี่ยก็คือว่าต้องฟ้องกลับมันครับเข้าใจไหมครับเพราะนั้นทั้งพี่ด้วยทั้งเอกวิทย์ด้วยทั้งผมด้วยไม่ถูกต้องฟ้องกลับมันไม่ใช่แล้วก็คดีนี้ต้องฟ้องกลับมันด้วยแล้วสองไอ้คดีที่ไอ้ตายมันเอาพี่อ๋อยรายการเนี่ยรวมแม่แต่ลงเนี่ยคราวนี้พอพี่มีคำพิพากษาอันเนี้ยพี่ต้องฟ้องกลับมันทั้งหมดเลยครับแน่นอนแน่นอนไอ้เดือนเหลือ9 เดือนไม่มีใครอยากจบพร้อมคดีหรอกครับเพราะไอ้ตายมันโดนขี้กลัวครับสุดท้ายต้องนำมาสู่การเจรจาครับเดี๋ยวกูจะเจรจาเองเอางี้กูกับมึงเกษียณครับคดีกูฟ้องมึงกูถอนมึงเล่นลูกน้องกูทั้งหมดมึงก็ต้องถอนครับมีการพูดถึงชื่อท่านไตรรงค์ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าที่มีชื่อท่านไตรรงค์นะครับความหมายก็คือจะดำเนินการฟ้องกลับทั้งหมดรวมถึงผบ.ตร.ด้วยผมเรียนถามท่านตรงๆครับถ้าท่านบิ๊กโจ๊กฟ้องท่านจะยังไงต่อฮะอันนี้ก็ในการดำเนินคดีกับท่านรองโจ๊กนะครับตั้งแต่คดีแรกนะครับแล้วก็เมื่อขยายผลมาในคดีต่อไปเนี่ยท่านหรือกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาลูกน้องท่านเนี่ยก็ใช้สิทธิทางศาลเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดอยู่แล้วครับแล้วไม่ใช่คดีแรกที่ท่านจะฟ้องเพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลก็ไม่เป็นไรครับผมเรียนนะฮะว่าเป็นสิทธิของท่านที่พึงกระทำได้นะครับเป็นสิทธิของท่านแม้ว่าท่านจะใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้รอให้คดีหลักเนี่ยมีคำพิพากษาก่อนก็ตามก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิของท่านแต่ในคลิปเสียงบอกว่าสุดท้ายต้องนำมาสู่การเจรจาความหมายคือจะไล่ฟ้องทุกคนเพื่อที่จะบีบให้สุดท้ายต้องมาเจรจาแล้วก็ทุกคนก็พอเจรจากันเสร็จปุ๊บอาจารย์โต้งโอเคเราถอยคนละก้าวยกเลิกจบกันไปจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผมเรียนว่านี่คือวิธีคิดของผู้ต้องหาแล้วกันฮะหรือผู้ถูกกล่าวหาหรือคู่กรณีในคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งก็มักจะใช้วิธีนี้ในการต่อสู้คดีที่เราเรียกกันว่าฟ้องหรือร้องแก้เกี้ยวนะครับเพื่อที่จะนำมาสู่การหนึ่งก็คืออาจจะยับยั้งนะครับในการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้องหรือ2เนี่ยก็ให้ผู้ที่ถูกฟ้องเนี่ยนำมาสู่การเจรจานะครับเพื่อที่จะต่างคนต่างถอยหรือถอนฟ้องกันไปในคดีอาญาหรือคดีแพ่งเนี่ยเราก็จะพบเห็นการต่อสู้โดยใช้วิธีการอย่างนี้อยู่เสมอและในกรณีนี้ถ้ามีการฟ้องท่านจริงๆและขอเจรจาท่านเจรจามันไม่มีหรอกครับในเรื่องนี้นะฮะในส่วนของการดำเนินคดีอาญานะครับที่เกี่ยวข้องกับท่านรองโจ๊กแม้กระทั่งล่าสุดคดีติดสินบนทองคำเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานและกฎหมายนะครับมันคงไม่นำมาสู่การเจรจาอะไรมีแต่นำไปสู่การพิจารณาคดีในชั้นศาลแล้วศาลท่านจะพิจารณาตัดสินเองนะครับในส่วนที่ท่านใช้สิทธิ์ฟ้องร้องว่าจะเป็นผมหรือเจ้าที่ตำรวจท่านใดก็ตามก็แน่นอนเหมือนกันฮะก็จะนำไปสู่การพิจารณาในชั้นศาลและศาลท่านจะตัดสินเองผมไม่มีการเจรจาอะไรกันหรอกครับมีการพยายามสื่อสารมาถึงท่านไหมฮะจากท่านบิ๊กโจ๊กบอกว่าอยากจะคุยกับท่านมีไหมครับผมเรียนว่าไม่มีนะครับในคดีต่างๆนะครับที่เราดำเนินคดีกับท่านนะครับถามว่ามีความพยายามที่จะเข้ามาคุยไหมในช่วงที่ท่านเป็นตำรวจอยู่เนี่ยวันนี้ผมยอมรับนะครับว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่ท่านขอคุยกับผมนะแต่ผมก็เรียนกลับไปว่าก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายและตามพยานหลักฐานมีความพยายามครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งเดียวเท่านั้นแหละฮะก็ไม่ได้คุยไม่ได้ตกลงไม่อะไรกันก็ไม่ฮะผมก็ยืนยันว่าก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายตามพยานหลักฐานมันถึงไหนก็ต้องดำเนินการไปถึงตรงนั้นนะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีนะฮะแต่ยืนยันว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีการฟ้องกลับหรืออะไรก็ตามในที่สุดคดีทั้งหมดก็ไปสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมครับโอเค
ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับท่านไตรรงค์จะต้องไปมีภารกิจต่อนะครับแต่ผมอยากจะคุยสนทนากับอาจารย์โต้งต่อนิดนึงอาจารย์โต้งอยู่กับผมก่อนนะครับแต่ผมขออนุญาตนิดเดียวฮะท่านไตรรงค์ครับอันนี้มูลค่าไม่ถึง 3,000 รวมกันแล้วแต่อยากจะมอบให้ท่านของดีจริงๆครับท่านครับขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวฮะเพราะผมยังมีบางอย่างอยากจะสนทนากับอาจารย์โต้งต่อนะครับผมเป็นซันตาคลอสฮะอาจารย์ซันตาคลอสมอบของให้กับท่านไตรรงค์นะครับอันแรกก่อนเลยนะฮะผมขออนุญาตนี่นะครับอันนี้คือเม็ดอมซิงพลัสจากไมบาซินนะครับขอบคุณท่านนะฮะอันนี้มอบให้ท่านเดี๋ยวให้ท่านนายเวรช่วยครับนะอันนี้ของดีนะครับอันนี้เป็นยาดมฮะยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตท่านนะครับมอบให้ท่านนะฮะแล้วก็อย่างนี้นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้มอบให้ท่านด้วยนะครับและกาแฟบัดดี้ดีนนะครับเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะฮะนี่ของดีท่านทานกาแฟไหมฮะดื่ม ทานครับ นี่นะครับขออนุญาตท่านนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากนี้คือในคดีของสินบนทองเนี่ยหมดหน้าที่ของตำรวจณตอนนี้ก่อนเพราะว่าส่งให้อัยการแล้วส่วนท่านอัยการจะมีคำสั่งอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็รอติดตามต่อไปในคดีนี้นะครับผู้ชมและอย่างที่ผมยืนยันมาตลอดตั้งแต่ต้นรายการว่าเราไม่ใช่ศาลเราเป็นสื่อมวลชนแล้วก็เรียนเชิญท่านมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลเพื่อคลายข้อสงสัยในหลายๆข้อสงสัยทนายของฝั่งของท่านบิ๊กโจ๊กก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสงสัยมีสิทธิ์ที่จะแถลงด้วยเหมือนกันแต่ในเวลาเดียวกันผมขอเรียนอย่างนี้นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญท่านบิ๊กโจ๊กยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องฟังความให้ครบด้านและสุดท้ายคนที่ตัดสินคือศาลท่านครับกระบวนการยุติธรรมนะฮะมันต้องยุติธรรมเสมอนะครับวันนี้ขอบคุณท่านไตรรงค์มากๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทีมงานเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านมาใหม่นะฮะ ขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณอัจฉริยะใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะว่าคุณอัจฉริยะตกลงโดนเข้าไปเรียกตัวสอบสวนควบคุมตัวสอบสวนกรณีอะไรยังไงส่งมาแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์โต้งเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะไม่รู้เป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าจังหวะนรกอย่างนี้ครับเพิ่มเติมกรณีคุณอัจฉริยะนะฮะอาจารย์โต้งสำหรับสาเหตุคดีนี้เริ่มต้นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีผู้เสียหายระดับผู้กำกับการสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามโดยระบุพฤติการว่าถูกนายอัจฉริยะข่มขู่เรียกเงินเพื่อแลกกับการไม่นำข้อมูลมาไลฟ์แฉในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณีขบวนการลักลอบนำตัวผู้ต้องหาชาวจีนออกจากห้องขังของตม.ซึ่งผู้เสียหายเป็นผู้รับผิดชอบดูแลอยู่ในขณะนั้นภายหลังรับเรื่องนะครับเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดจนครบถ้วนก่อนยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับอย่างไรก็ตามนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมกำลังอยู่ระหว่างการตรวจค้นบ้านพักของคุณอัจฉริยะย่านสุขสวัสดิ์เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีนะครับโดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวคุณอัจฉริยะมาที่ตึกกองปราบปรามเพื่อทำการบันทึกการจับกุมและสอบปากคำตามระเบียบโดยละเอียดนะฮะในสำนวนคดีนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะฮะรายละเอียดต่างๆเนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนและมีขนาดของคดีค่อนข้างใหญ่เกี่ยวข้องกับข้าราชการระดับสูงและการแฉข้อมูลสำคัญการตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินคดีและการควบคุมตัวหลังจากนี้จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาและคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองปราบปรามโดยตรงนี่คือล่าสุดกับกรณีของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อาจารย์โต้งคนคอมเมนต์กันบานในโลกโซเชียลบอกทำไมจังหวะมันอีกทีนึงจังหวะนรกมากเลยครับก็มองสองมุมครับพี่ทินครับในมุมนึงก็คือพอเหมาะพอเจาะอะไรช่วงนี้พอดีเลยใช่ครับก็มุมนึงก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องที่มีการร้องโดยตำรวจที่เป็นผู้เสียหายนะครับไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้วและเพิ่งมาคดีเพิ่งจะมาดำเนินการในช่วงนี้หรือ2ประจวบเหมาะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันหรือไม่กับที่ตอนนั้นช่วงที่จำได้นะครับที่ปรากฏว่าเพราะว่าทางพี่อัดคุณอัดเนี่ยก็มีการไปยื่นเรื่องต่างๆกรณีของท่านรองโจ๊กด้วยเหมือนกันในกรณีที่ว่าท่านเรื่องว่าขอความเป็นธรรมกับรองโจ๊กอะไรประมาณนี้นะแต่จำไม่ผิดช่วงนั้นนะครับครับพอเขาก็ไปคณะกรรมาธิการ
ด้วยกันด้วยนะฮะแล้วก็มีออกมาแฉเส้นทางเส้นเงินอะไรต่างๆมากมายเลยเหมือนกลายเป็นว่าอยู่นั่งฝั่งเดียวกันนะตอนนั้นใช่ไหมคุณโบครับมันก็เลยเป็นจังหวะที่ดูแล้วมันก็เนาะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นมีการข่มขู่ลูกน้องว่ามึงหักหลังคนอย่างกูมึงตายพร้อมโอ้อวดบารมีว่ารู้จักคนใหญ่คนโตทั้งปปงทั้งศาลรวมถึงพี่ฮวดด้วยพี่ฮวดคือใครคุณผู้ชมในคลิปเสียงนะฮะพี่ฮวดคือคนที่เป็นล่ามจำได้ไหมฮะกรณีของคลิปเสียงลุงอังเคิลกับท่านอดีตนายกอุ้งอิงนะครับพี่ฮวดเป็นล่ามนะตอนนั้นนะฮะคือเป็นชาวกัมพูชาที่พูดภาษาไทยได้ในประเทศเพื่อนบ้านครับอาจารย์นี่จะโดนลากไปถึงเรื่องการเมืองด้วยเหรอฮะสำหรับตำรวจเอ้ามันได้เหรอครับคือตำรวจกับการเมืองครับก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมานานใช่ไหมครับพี่ทินนั่นคือว่าแยกกันไม่ออกระหว่างตำรวจและการเมืองครับเพราะว่าการเมืองก็ต้องใช้ตำรวจก็ต้องพึ่งการเมืองโดยเฉพาะโดยโครงสร้างด้วยเนี่ยนะครับการเมืองก็ครอบตำรวจอยู่ฉะนั้นถามว่าโยงไปได้ไหมก็โยงไปได้โดยระบบทั้งโครงสร้างและโดยอำนาจหน้าที่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับมีคลิปบอกว่าพี่คนนี้มีหน้าที่ทำให้จบเรื่องเดี๋ยวกูขวดแม่งเองไอ้หนึ่งไอ้คริสไอ้ต๋องกูจะไล่ฟ้องแม่งให้หมดไหนฟังสิคือพี่คนนี้มีหน้าที่ทำให้จบเรื่องนะครับและจากนี้เดี๋ยวกูขวดเองนะเรื่องจบอยู่แล้วแต่พี่จะฟ้องไล่ทั้งหมดตั้งแต่ไอ้หนึ่งตั้งแต่อะไรกูจะฟ้องหมดจอมติดกูทั้งหมดไอ้พวกไอ้คิดไอ้ต๋องด้วยที่รวมทีมนายใหม่มาเนี่ยก็คือว่าต้องฟ้องกลับมันครับที่จะฟ้องกลับมันทั้งหมดครับเอ็ดเวิร์ดเชื่อพี่นะพอพี่ฟ้องกลับมันได้แม็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันต้องนำมาสู่การเจรจาเข้าใจไหมเวิร์ดที่ไม่พูดไม่ใช่ไม่ช้ำช้ำหนักไว้เวิร์ดหลายร้อยเท่าเข้าใจไหมแต่เอาคืนแน่นอนนะเข้าใจไหมนะวันนี้เราสองคนเรื่องอื่นมันไม่ต้องพูดเยอะนะเวิร์ดนะนะครับนะมันไม่ต้องพูดเยอะนะไม่งั้นตายหมูครับเข้าใจไหมครับก็พี่ยังบอกว่าที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้ดิ้นรนโอ้โหให้เวิร์ดไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรว่าแต่ละวันหรอกฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องจนทั้งมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าพี่นั่งอยู่เฉยๆนะตายครับเอางี้ถ้ารอไม่ได้ว่าใครเก่งไม่เก่งนะแต่พี่ถึงจ้างทีมทนายเพิ่มอีกคนไงอีกชุดหนึ่งครับรวม10 คนเนี่ยคุณผู้ชมครับให้ความเป็นธรรมฝั่งทนายของพี่บิ๊กโจ๊กนะครับท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับก็บอกว่ามึงหักหลังกูมึงตายนะครับว่าจะขวดอะไรพวกนี้นะครับทนายชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเพียงภาษาพูดที่ใช้กันในกลุ่มที่สนิทกันมากๆแบบภาษาพี่น้องประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตอะไรยังไงหรอกนะครับเอาฟังเสียงทนายกันหน่อยนะครับเขามีอำนาจคลิปเสียงนั้นมีการเปิด นะครับท่านบอกว่าที่ผมพูดเฉพาะกรณีที่มีการกล่าวหาระหว่างสามารถคือเอ็ดเวิร์ดกับท่านโจ๊กนะครับท่านโจ๊กบอกผมว่ากับสามารถหรือเอ็ดเวิร์ดท่านรู้จักเป็นอย่างดีรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดอาจารย์โต้งเราก็ยังไม่ยืนยันว่าตกลงคลิปเสียงแต่ตำรวจยืนยันว่ามันเป็นคลิปที่ถูกตรวจสอบมาแล้วแล้วก็ได้มาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ถูกตรวจสอบมาแล้วส่วนคนในเสียงใช่หรือไม่ใช่ยังไงอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมก็คือศาลท่านจะพิจารณาว่าจะรับคดีนี้อะไรยังไงหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ถูกต้องไหมครับแต่เราเพื่อการสนทนาของเราการพูดคุยนะครับการที่พูดประโยคออกมาแบบว่าจะหวดถ้ามึงหักหลังกูมึงตายในวงการพี่น้องตำรวจมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้ไหมครับคือต้องดูว่าหนึ่งคนที่พูดเนี่ยลักษณะจิตใจโดยพื้นฐานเป็นอย่างไรก่อนดูได้ไงครับก็ดูจากที่ผ่านมาเป็นยังไงเช่นไม่มีความเมตตาปราณีสมุทนะครับหรือว่าจิตใจโหดเหี้ยมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้หรือ2เป็นไปได้ก็คือนายคือลูกน้องก็เคยเจอครับนายบางคนก็จะติดปากไงพูดแบบใช้คำหยาบพูดแบบจริงจังอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับก็ต้องไปดูว่า1หรือ2นะครับแต่บางคนคือไม่พูดเลยแต่ทำเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นแฟ้มภาพในอดีตเนี่ยฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์นั่งข้างๆบิ๊กโจ๊กครั้งที่ไปที่คณะกรรมาธิการใช่ไหมความมั่นคงป่ะใช่ไหมคณะกรรมาธิการที่มีคุณรังสิมันต์โรม
เป็นประธานณตอนนั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วปะถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ก็นั่งข้างเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยฮะก็เลยวันนี้เป็นจังหวะที่ท่านบิ๊กโจ๊กก็มีประเด็นเรื่องนี้แล้วก็คุณอัดก็โดนนะเชิญตัวไปสอบสวนควบคุมตัวอันนี้เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายต่อไปแต่จริงๆครับวันนี้เรียนเชิญอาจารย์โต้งก็มีบางเรื่องในใจที่ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์โต้งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีของบิ๊กโจ๊กโดยตรงแต่เป็นกรณีของอาจารย์โต้งเองผมเข้าใจว่าช่วงนี้อาจารย์โต้งก็เจอมรสุมลูกใหญ่ๆมาแต่อาจารย์ก็ยังยืนหยัดในสิ่งที่อาจารย์คิดว่ามันคือถูกต้องครับก็ได้ชี้แจงหมดแล้วนะครับพี่ทินทั้งเรื่องของที่ก่อนหน้านี้ที่มีการพูดคุยเรื่องของประเด็นที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ต่อมามีการแถลงการของมหาวิทยาลัยแล้วก็ต่อมามีการทางคุณสนธิมาพูดถึงผมก็ได้ตอบข้อชี้แจงไปหมดแล้วทุกประเด็นสามารถจะย้อนกลับไปดูได้ครับส่วนกรณีที่บอกว่าเป็นมรสุมในชีวิตก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงหนึ่งก็เป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าผมยืนได้คือผมยืนบนความจริงและความถูกต้องและผมไม่ได้มีอคติกับใครครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนที่โดยเฉพาะพรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วก็หลายท่านที่รู้จักผมเนี่ยจะเข้าใจตัวตนที่แท้จริงครับผมมีคำถามเดียวว่าถ้าผมเป็นอาจารย์ที่สอนหนังสือไม่รู้เรื่องเป็นผู้บริหารที่ไม่ดีแล้วทำไมผมยังเปิดหลักสูตรอาชีววิทยามาตั้ง17 ปีมันต้องมีจุดอะไรที่เป็นคลิกใช่ไหมครับพี่ทินซึ่งตรงนี้ก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับแล้วต่อจากนี้ไปคือยังไงอาจารย์ครับมันคือขั้นตอนเป็นอะไรยังไงครับครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่าผมเนี่ยอันนี้หนักใจมากกว่านั้นอีกคือมีการพูดถึงเรื่องบอกว่าที่ผมได้ยินมานะเขาบอกว่าจะทำให้อาจารย์โต้งไม่ได้ศาสตราจารย์ซึ่งผมเนี่ยประเมินผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับพี่ทินแล้วก็เรื่องอยู่ในขั้นตอนของกระทรวงอวตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราต้องมาต่อสู้สักหนึ่งเรื่องเนี่ยแต่ปรากฏว่าไปพาดพิงเรื่องที่เราทำตำแหน่งวิชาการเนี่ยก็ต้องมีคำถามตามมาว่าจะแฟร์ไม่สำหรับคนคนหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าการประเมินตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยยากนะผู้อาจารย์จะทราบดีอาจารย์มหาวิทยาลัยและประเมินโดยศาสตราจารย์ทุกท่านนะที่อ่านผลงานวิชาการผมประเมินผ่านไปเรียบร้อยแล้วผ่านสภามหาวิทยาลัยไปแล้วแต่ปรากฏเป็นประเด็นขึ้นมาเรื่องเนี่ยไปอยู่ที่กระทรวงอวซึ่งก็ต้องขออนุญาตนำเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีท่านใหม่ครับท่านรัฐมนตรีอวซึ่งผมเชื่อว่าท่านก็เคยเป็นอาจารย์มาก่อนท่านเข้าใจดีและท่านก็คงรู้เชื่อว่าในความปรารถนาดีของท่านว่าท่านก็ทำอะไรที่ตรงไปตรงมาท่านอาจารย์เชนอาจารย์ชนันท์ครับก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมก็หลายท่านก็ส่งกำลังใจมาให้อาจารย์นะครับคุณผู้ชมครับแต่อยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์อีกประเด็นหนึ่งสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงท้ายของคลิปหนึ่งที่บอกว่าจะดำเนินการจะหวดจะอะไรเนี่ยว่ามึงตายนู่นนี่นั่นนะครับถ้ามึงหักหลังกูแล้วมันมีเสียงช่วงท้ายๆเหมือนว่ามันมีเสียงสะอื้นออกมาไอเสียงสะอื้นตรงนี้แหละครับซึ่งเราจับข้อสังเกตแสดงว่าคนที่สนทนากับที่เข้าใจว่าที่คล้ายกับเสียงบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะเขาต้องมีความรู้สึกถึงสะอื้นออกมาคือไอ้การสะอื้นมันก็เปรียบเหมือนร้องไห้นิดๆนะเนาะครับมันว่าคนที่ได้รับฟังเสียงมาแล้วใช่ไหมครับอีกฝ่ายคู่สนทนาใช่ไหมครับคู่สนทนาของที่เข้าใจว่าเป็นบิ๊กโจ๊กครับก็หนึ่งคือสะอื้นจริงๆนะความรู้สึกจริงแบบเหมือนโดนอีกแล้วข่มขู่ก็ถูกกระทำอะไรประมาณนี้คงรู้สึกกลัวโดยเฉพาะถ้าอยู่กับนายผมไม่รู้นะครับว่าของท่านรองโจ๊กเป็นไงแต่ผมเนี่ยเคยเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดอยู่กับนายที่แบบมือถึงอะพูดปุ๊บตบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองไม่เคยเจอนะกับสองคือหรือเป็นสะอื้นเพราะอะไรจังหวะช่วงนั้นหรืออะไรหรือต้องการจะให้อยู่ในบันทึกของการบันทึกเสียงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับพี่ทินการคุยกันแค่2 คนน่ะอีกคนนึงรู้ว่ากำลังมีการบันทึกกับอีกฝ่ายนึงไม่รู้เลยถูกไหมครับนั่นหมายความว่าคนที่กำลังบันทึกอยู่เนี่ยก็สามารถจะพล็อตเรื่องได้ไงว่าอีกคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะพูดว่าไงบ้างจะให้พูดประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะถ้ารู้สไตล์การพูดด้วยนะครับอันนี้คือเราตั้งเป็นข้อสังเกตนะฮะคุณผู้ชมเป็นข้อสังเกตซึ่งอย่างที่บอกว่าสุดท้ายสุดศาลท่านจะเป็นคนพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงนี้นะครับความถูกต้องว่าสามารถนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานได้ไหมแล้วจริงเท็จแค่ไหนยังไงเป็น AI หรือเปล่าอย่างที่ท่านทนายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านบิ๊กโจ๊กกับทางฝั่งของทนายของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตกลงตื้นลึกหนาบางข้างในจริงๆมันเป็นยังไงแต่มันก็ตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยอะไรหลายอย่างได้ไงครับอย่างที่อาจารย์ตู้พูดเมื่อสักครู่นี้โดนใจมากนั่นหมายความว่าอะไรถ้าผมรู้ว่าผมอัดเสียงอาจารย์อยู่เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ธรรมชาติของคนนะไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะแต่พูดถึงสมุนตั้งแต่ผ
ผมก็รู้ไงว่าผมอัดเสียงอยู่แล้วผมก็รู้ว่าผมควรจะต้องพูดอะไรยังไงแบบไหนลักษณะไหนเพื่ออะไร ครับ ใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์จะสื่อตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับศาลเนี่ยท่านจะรับฟังมากน้อยเพียงใดถูกไหมครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้ว่ากำลังบันทึกเสียงไงนะครับแต่ฝ่ายที่แน่นอนอีกฝ่ายหนึ่งที่มีการบันทึกอ่ะก็อาจจะใช้อ้างเป็นพยานหลักฐานว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะก็มีการให้ทำ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยมันคดีนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไป แต่ว่าขั้นตอนมันคือหมดหน้าที่ของตำรวจในคดีเรื่องของสินบนทองนี่นะฮะหน้าที่ของตำรวจณตอนนี้ก่อนก็คือเป็นทางด้านของท่านอัยการที่จะตรวจสอบสำนวนต่างๆแล้วก็มีความเห็นออกมาว่าตกลงจะไปทางด้านไหนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆอาจารย์ต้องกำลังใจดีอยู่นะฮะขอบคุณครับพี่เทียนยังกำลังใจดีอยู่ครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าเรารู้ว่าตัวเราทำอะไรเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังถูกกระทำคืออะไรแล้วเราประเมินแล้วว่าถ้าเรายังยืนอยู่แบบนี้เราจะต้องเจออะไรบ้างก็ไม่เกินความคาดหมายครับพี่เทียนอาจารย์ต้องมารายการถกไม่เถียงหลายรอบนะครับคุณผู้ชมเป็นระยะเวลาหลายปีเหมือนกันนะฮะแล้วเราก็สนทนากันแล้วคุณผู้ชมคงเห็นแนวทางของความคิดของอาจารย์โต้งมาโดยตลอดว่าเป็นยังไงถูกต้องไหมครับแล้วก็หนึ่งในเหตุผลที่อาจารย์ออกจากการเป็นตำรวจก็คือเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในองค์กรตำรวจที่อาจารย์เห็นว่าบางอย่างครับก็จะไม่ถูกต้องใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าในแวดวงตำรวจก็มีหลายแบบนะครับตำรวจก็บางคนก็เจอนายดีบางคนก็เจอนายแบบหนึ่งอะไรเงี้ยบางอย่างเราอยากจะทำไปตรงไปตรงมาเนี่ยแล้วเรารู้สึกเราอึดอัดใจเราทำไม่ได้นะครับอาจารย์ผมเชื่อว่ามันก็ต้องผ่านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะอาจารย์ถ้ายืนบนความถูกต้องถ้ายืนบนความถูกต้องนะอาจารย์ครับยืนบนความถูกต้องนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวอาจารย์ฮะเผื่ออาจารย์จะได้มีเสียงมากขึ้นครับวันนี้ขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา9 สู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมอบให้อาจารย์นะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้บางทีอาจารย์อาจจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อตัวนี้ครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับมาตรฐานสากลครับจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับยาท่าน้ำขาวนี่สีฟ้าครับคราวนี้มาเจอกาแฟดำหน่อยครับ นี่คือบัดดี้ดีนนะฮะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่น้ำปลาที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วประเทศนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro ครับมีจำหน่ายแบบทั้งขวดเดียวทั้งแบบแพ็คแล้วก็ยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับขอบคุณมากๆครับเรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากครับสั้นๆนิดเดียวได้ไหมฮะนี่ครับแรร์ไอเทมคุณผู้ชมครับนี่ถกไม่เถียงนะฮะบ็อกเซตครับมูลค่า799 บาทสแกน QR Code นะครับมี3ไอเทมสุดหายากในนี้นะครับ
1 ก็คือเสื้อ 2 สติกเกอร์ 3 ยาดมนะครับนี่เป็นซองใส่ยาดมเราเอาขึ้นมาโชว์หน่อยไหมเราโชว์ทุกครั้ง เพราะว่านี่คือสินค้านำเข้ารอคุณนำออกนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเสื้อแบบสไตล์เจอร์ซี่นะครับผ้านี่ผ้าของดีอาจารย์เคยสัมผัสแล้วใช่ไหมผ้าดียังนะครับยังอาจารย์นี่แบบสไตล์เจอร์ซี่นี่เขาฮิตกันนะฮะราคาตั้งในแกรนด์สปอร์ตเราทำกับแกรนด์สปอร์ตนะราคาตั้ง690 บาทแล้วอาจารย์ของดีมีทั้งหมด9ไซส์ด้วยกันพรีออเดอร์เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับนี่เสื้อถกไม่เถียงครับโลโก้สวยงามแบบพรีเมียมนะครับรวมถึงสติ๊กเกอร์คุณผู้ชมครับสติ๊กเกอร์นี่คือทินน้อยร้อยอาชีพนะครับเป็นสติ๊กเกอร์หน้าผมเองนะครับไม่รู้จะเอาไปแปะตรงไหนแปะหน้าผากก็ได้นะครับนี่นะแบบนี้นะฮะทินน้อยร้อยอาชีพนะครับสติ๊กเกอร์นะครับของสวยงามขอบคุณมากครับรวมถึงนี่ครับคุณผู้ชมนี่คือเคสยาดมถกไม่เถียงครับดมแล้วเถียงต่อได้ครับนี่ฮะเป็นโลโก้ถกไม่เถียงด้านหน้านะครับและข้างในเราให้ด้วยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆนะครับพิเศษจริงๆครับเป็นเคสกิ๊บเก๋นี่ห้อยเป็นพวงกุญแจได้นะครับปึ้งแจ่มของดีฮะ5 ปีอันนี้เท่นะไอเดียนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ799 บาทสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอนะครับหลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะฮะในกล่องสุดพรีเมียมแบบนี้ถกไม่เถียงครับกิฟต์เซ็ตนะฮะ5 ปีถกไม่เถียงครบรอบนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนอาจารย์ครับลุยกันต่อครับยิ้มได้นะอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์โต้มากครับที่มาร่วมรายการครับสวัสดีครับนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามสวัสดีครับ